เสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับท่านก็เคยทำงานเป็นอดีตประธานกรรมาธิการวิสามัญนะครับรับฟังความคิดเห็นและการมีส่วนร่วมของประชาชนจังหวัดจันทบุรีครับท่านเป็นอดีตคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติปัจจุบันครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออกและเป็นประธานคณะทำงานลุ่มน้ำวังตะโนดจังหวัดจันทบุรีครับท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านไพฑูรย์เก่งการช่างครับกับท่านอดีตผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดจันทบุรีครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติขอเรียนเชิญท่านด้านบนเวทีครับและอีกหนึ่งคนสำคัญเลยนะครับที่จะขาดไปไม่ได้ครับขอเรียนเชิญท่านนายกธนพลกิจการครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกของเราด้วยนะครับครับและก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วสินทร์ ยุวนาถเตมีนะครับปัจจุบันครับรักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิทยาเขตจันทบุรีมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีที่ให้เกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้นะครับถ้าทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเวทีเสวนาของเราหน่อยครับในหัวข้อโลกเดือดน้ำเหือดแห้งจะรอดได้อย่างไรครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญขออนุญาตโยนไมค์ให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วสินทร์ ยุวนาถเตมีผู้ดำเนินรายการของเราครับขอบคุณท่านพิธีกรนะครับก็สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านวิทยากรทุกท่านครับวันนี้โดยตัวผมเองนี่ตื่นเต้นมากวันนี้บนเวทีเรานี่ปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ในการเริ่มต้นนะครับของกิจกรรมของฟิปของพวกเราในปีนี้นั้นเราก็จะเริ่มมาพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็พวกเราคงทราบกันดีว่าในหลายปีที่ผ่านมานั้นโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตมากมายนะครับไม่เพียงแค่ในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคที่ติดต่อที่สร้างปัญหาไปทั่วโลกนะครับปัญหาของเรื่องของภัยแล้งที่เดิมนั้นเราพูดกันเรื่องของ global warming นะครับเรื่องของโลกกำลังวิปริตไปในหลายๆส่วนวันนี้ต่างชาตินะครับให้คำจำกัดความใหม่ของวิกฤตโลกเป็นเรื่องของโลกเดือดนะครับจากโลกร้อนวันนี้มาเป็นโลกเดือดแล้วนะครับเป็น global boiling ครับครับทีนี้ตรงนี้ครับก็เลยวันนี้เนื่องจากว่าเรามีนะครับผู้ทรงคุณวุฒิหลายๆท่านที่จะเข้ามาพูดคุยให้กับพวกเรานะครับฟังกันในวันนี้นะครับผมอยากจะขออนุญาตเริ่มต้นจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตนะครับซึ่งในฐานะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัตินะครับอาจารย์ครับตรงนี้ครับอาจารย์ครับจะขอความกรุณาอาจารย์ให้เล่าให้พวกเราฟังสักนิดครับถึงสถานการณ์ภาวะที่ว่าจากโลกร้อนเป็นโลกเดือดอย่างเงี้ยครับอาจารย์ครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ครับครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ยักษ์นะครับแล้วก็ท่านนายกอบจ.นะครับพี่เจริญนี่คุ้นกันมากนะครับเพราะว่าเวลามีปัญหาเรื่องระยองจะดึงน้ำเนี่ยต้องมาเจอกันหน่อยแหละนะครับผอ.นะครับตอนนี้ไปขึ้นเป็นรองเลขาธิการนะครับก็ท่านมีเกียรติครับผมจะขออนุญาตใช้ PowerPoint นิดหนึ่งจะชี้ให้เห็นว่าวันนี้นะครับว่าโลกมันเป็นยังไงแล้วจันทบุรีเป็นอย่างไรนะครับผมมาครั้งนี้นะครับมาเอาสิ่งที่คนจันทร์จะต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับว่าภาพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกันหมดทุกที่ไม่เหมือนระยองใกล้ๆเราเนี่ยจันทบุรียังไม่เหมือนเลยนะครับเพราะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่โอเคครับต้องขอบคุณมากนะครับผมคิดว่ามันเป็นความสำคัญนะครับเราจะเห็นว่าพอจบปีนะครับปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีรายงานในเชิงว่าสรุปแล้วปีที่แล้วเป็นยังไงนะทุกท่านก็คงทราบดีว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์โลกปีที่แล้วนะครับในรอบกี่ปีครับหรือว่าก็คือตั้งแต่เขามีการจดบันทึกนะจดบันทึกผมว่าก็น่าจะ 50-60 ปีนะครับทีนี้แน่นอนพอมันร้อนที่สุดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะส่งโมเมนตัมมาครึ่งปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าทุเรียนอย่างนี้ยกตัวอย่างนะฮะ3ตัวหลักๆตัวแปรหลักๆนะฮะฝนอุณหภูมิความชื้นนะครับเพราะฉะนั้นกระทบ3อย่างแน่นะครับเมื่อกี้พี่เจริญบอกแล้วผมก็รู้มาว่าปีนี้ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ
แต่แน่นอนก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ละไอ้คำว่าไม่ดีนักเนี่ยเป็นยังไงอาจารย์ครับแล้วการเปลี่ยนจากคำว่าโลกร้อนเป็นโลกเดือดปัจจุบันอาจารย์ครับได้ครับผมขออนุญาต เรียนเชิญนะครับไม่มีจอทางนี้ต้องขออนุญาตเอียงนิดนึงนะครับท่านจะเห็นว่าภาพเนี่ยคือคณะทำงาน IPC เนี่ยเขาคาดการโลกใบเนี่ย100 ปีข้างหน้าไปแล้วเขารู้อยู่ในมือเขาแล้วว่าเฮ้ยคุณจะเป็นยังไงนะแต่เพียงแต่ว่าการคาดการณ์ของเขาเนี่ยมันเป็นคาดการณ์โดยประเทศใช่ไหมในภาพรวมของประเทศในภาพภูมิภาคเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือจะต้องมาดูประเทศไทยนะเป็นยังไงบ้างแล้วมาเจาะดูจันทบุรีเป็นยังไงเห็นไหมจันทบุรี 6,000 กว่าตารางกิโลเมตรใหญ่กว่ากรุงเทพ2 เท่ากว่าเพราะฉะนั้นฝนตกที่จันทร์ใกล้ตัวเมืองแต่คิชกูฏไม่ตกเห็นไหมฝนตกที่อำเภอนี้ไม่ตกมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนี่คืออากาศนะครับผมให้เขาดูภาพถัดไปนะครับขออนุญาตเดี๋ยวโอเคขออนุญาตมีเทคนิคนิดนึงนะครับต้องขอประทานโทษด้วยครับครับผมจะไปไวๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในเรื่องของอากาศใช่ไหมครับอาจารย์ตอนนี้กำลังแปรปรวนถูกไหมครับอาจารย์ครับครับแปรปรวนเหมือนกับตอนนี้เครื่องคอมพิวเตอร์แปรปรวนเห็นไหมครับแปรปรวนเลยขนาดซ้อมมาอย่างดีนะเห็นเมื่อเช้าเขาบอกอาจารย์ไม่มีปัญหาเลยครับเห็นไหมอาจารย์แล้วสาเหตุของการแปรปรวนตรงนี้อาจารย์ครับจริงๆแล้วมันมาจากอะไรเป็นหลักอาจารย์ครับคือ2เรื่องหลักๆนะเรื่องแรกก็คือแน่นอนการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยทุกวันเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นแน่นะครับท่านสังเกตปีที่แล้วนะครับผมเป็นคนบอกเองว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจะหนาวไม่กี่วันหรอกนะครับปรากฏว่ากรุงเทพเนี่ยนะหนาวเดือนพฤศจิกายน3 วันหนาวเดือนธันวาคมอีก3 วัน6 วันใน365 วันกรุงเทพหนาวความหนาวกรุงเทพก็คือเย็นนั่นแหละเห็นไหมฮะแสดงเห็นว่าอะไรมันไม่หนาวพอไม่หนาวอย่างเงี้ยมะยงชิดเขาบอกว่าตอนนี้มะยงชิดไม่ออกเลยนะครับมะพร้าวรู้สึกจะผลผลิตติดลบไป 70% นะผมคุยกับผู้ประกอบการมะพร้าวนะครับอย่างเงี้ยคล้ายๆอุณหภูมิมีความสำคัญผมเพิ่งทราบไม่น่ามายงชิดที่บ้านผมออก3 ลูกเองครับอาจารย์มันมีปัญหาอะไรได้ไหมครับสไลด์โอเคนะครับผมขออนุญาตนะครับต้องขอประทานโทษจริงๆผมจะไปอย่างรวดเร็วโอเคนะครับเอาจากภาพนี้สัปดาห์ทั้งนี้ปลายสัปดาห์หน้านะครับท่านจะมีอุณหภูมิสูงมากในเดือนมกรานะไม่ถึงว่าอย่าไปเปรียบเมษานะท่านเห็นเฉดสีแดงๆไหมดัชนีชี้อุณหภูมิไปถึง 86% 87วันที่4 85วันที่5 88วันที่6 90วันที่7ไป87เห็นไหมถ้ามันเกิน50เนี่ยหมายความว่าร้อนมากจนกระทั่งท่านอยู่กลางแดดไม่ได้อะนะครับถ้าเกิน50นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ระวังด้วยเพราะฉะนั้นท่านเองต้องระวังก็ต้องระวังทุเรียนท่านด้วยอีกใช่ไหมทุเรียนเจออย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วกำลังออกดอกเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นแรกนะครับโอเคครับผมจะไปเร็วๆนะครับขออนุญาตทีนี้แน่นอนท่านดูภาพนี้เพิ่งตีพิมพ์มาในมติชนนะครับว่าเอลนิโญจุดผลผลิต5พืชเศรษฐกิจหลักลดหวบแน่นอนทุเรียนด้วยนะในกรอบสีแดงเขาบอกทุเรียนจะลดลง 4.9 แสนตัน5แสนตันนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะใช่ไหมปีหนึ่งทุเรียนลด5แสนตันไม่ใช่เรื่องเล่นปีหนึ่งท่านล้านตันเศษอ่ะหายไป5แสนตันเหลือ5แสนตันโอ้ตกใจนะในนามผมคือผมมองเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอผมจึงจะมาเจอพี่เจริญเนี่ยเฮ้ยจริงเหรอจะลด5แสนตันอันนี้คือจากของบริษัท IRC งานวิจัยอันหนึ่งนะไม่ใช่ของผมนะคือผมตั้งคำถามไว้ไหมจริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นนี่เขาบอกมาเฉยๆว่าจะจริงไหมนะครับโอเคครับผ่านต่อไปเร็วๆเลยนะฮะอย่างที่ผมเรียนข้างต้นเห็นไหมโลกมันร้อนที่สุดเป็นที่ประจักษ์และวิทยาศาสตร์เราปฏิเสธเขาไม่ได้นะครับเราต้องยอมรับว่ามันทำสถิตินะครับโอเคผมจะไปเร็วๆนะครับทีนี้แน่นอนพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านจะเห็นว่าตารางช่องสีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ยมันคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในนดกับคนจันทบุรีนะครับขณะนี้มันอยู่ในช่องสีเหลืองนะครับนั่นหมายความว่าเดี๋ยวท่านจะเจอแรงเดี๋ยวฉันก็เจอท่วมเพราะอะไรนะครับภาพนี้จะบอกท่านเลยนะครับโอเคมันก็กลับมาที่เรื่องความมั่นคงทางอาหารนะเกิดแน่ๆนะความมั่นคงอาหารถ้าเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้แน่นอนเขาบอกว่าเราจะเป็นครัวของโลกเมืองจันทร์จะเป็นครัวทุเรียนของโลกเห็นไหมแน่นอนนะครับผมเอาภาพเขาบอกว่าให้จับตาอินเดียอย่าเสียท่าเวียดนามเห็นไหมอันนี้เรื่องข้าวนะเพราะอะไรครับขณะนี้เองเนี่ยรัฐบาลอินเดียสั่งปุ๋ยเข้ามาตุนไว้มากที่สุดในโลก
เพราะว่าอะไรเพราะเขาได้ราคาปุ๋ยครึ่งหนึ่งของรัสเซียเห็นไหมเขาสั่งมาแล้วถามว่ามีนัยยะอะไรไม่ใช่เพราะราคาอย่างเดียวนะมันมีนัยยะอะไรนะเดี๋ยวผมจะบอกท่านแล้วก็ปี68ข้าวเราจะถูกดั้มราคาซึ่งเกษตรกรจะจนอีกแล้วปีนี้กำลังข้าวราคาดีโอ้โหทำกันใหญ่เลยแต่น้ำไม่มีให้นะปีที่ข้าวดีน้ำไม่มีให้ปีที่ข้าวไม่ดีน้ำเต็มเลยใช่ไหมนี่เป็นอย่างนั้นนะนี่ประเทศไทยนะเป็นต้องตัดตามองให้ดีครับโอเคครับเวียดนามก็แน่นอนนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน GDP ของเรา1กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกษตรเนี่ย 0.3% นะแต่ในเกษตรเนี่ย 0.3% เนี่ยพืชไร่ไม่ดีเลยนะพืชไร่ติดลบมันไปดีเอาประมงนะครับมันไปดีเอาพูดง่ายอาหารทะเลประมงเมื่อกี้บอกแล้วนะครับไปดีป่าไม้แต่พืชไม่ดีนะมันสำปะหลังติดลบไป 30%มะพร้าวติดลบไปผมยังรอทุเรียนอยู่เนี่ยทุเรียนอยากให้มันบวกนะอยากให้ท่านรวยนะครับผมโอเคครับผ่านไปนะผมจะขอผ่านไปเร็วๆนะครับตอนนี้แน่นอนต่างประเทศมันก็ไม่ดีอ่ะไอ้ CIMB แล้วบ้านเราก็ไม่ซื้อนะครับตรงนี้ก็ไม่ซื้อเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ดี GDP เกษตรก็ไม่ดีออกมานะครับอันนี้เรียนเบื้องต้นก่อนผู้ซื้อไม่เอาก็เนี่ยทีนี้ท่านดูเมื่อกี้ผมบอกเลยฮะในรอบ10 ปีนะตั้งแต่ปี 2012 ก็คือปี 255 นะท่านเห็นภาพประเทศไทยเหล่านี้ไหมเห็นไหมฮะสีมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะ10 ปีแสดงเห็นว่าถ้ามันสีแดงมากๆแสดงว่าท่านไม่ค่อยมีน้ำร้อนถ้าท่านมีสีน้ำเงินแสดงว่าท่านมีน้ำเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุเรียนท่านเนี่ยก็เป็นเงี้ยผมเนี่ยมาเจอพี่เจริญรู้สึกจะช่วง 2020-2021 นี่แหละที่ทางระยองบอกว่าเขาแย่แล้วขอน้ำเขาหน่อยจะปันให้หน่อยจากอ่างปะแกดเนี่ยนะครับก็มาคุยกันตกลงลูกทุกให้ไป 10% หรือไงผมจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้10 ล้านให้ไป10 ล้านมั้ง10 ล้านนะครับตัวเลขนะครับแต่ว่าขอไว้ให้ทุเรียนหน่อยนึงนะครับขอเรียนหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องอนาคตนะครับว่าท่านหนีเหตุการณ์อย่างนี้ไปไม่พ้นท่านจะอยู่กับมันได้ยังไงอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนทุกปีเลยมันปรับไปอย่างเรื่อยๆเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการรู้ข้อมูลล่วงหน้ามันทำให้เราได้เปรียบนะครับทีนี้แน่นอนนะครับว่าลองดูวิดีโอชุดนี้นะผมอยากเจอคนนี้จังเลยไม่รู้มาหรือเปล่านะฮะในภาพที่เขาออกนะขอจุดวิดีโอนิดนึงเชิญเลยครับถ้าดูภาพดูนิดเดียวอ้าวทำไมกลับไปเหมือนเดิมกันโอเคนะครับอำเภอขลุงท่านอาจจะเชยแล้วนะฮะแต่ผมอยากเจอท่านเนี้ย200นะครับก็ราคาก็ดีได้ปีแล้วแต่ปีนี้ที่ตั้งใจไว้รวมๆทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะถึง250 ตันโอ้โห210 ตันคูณด้วย ตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ตันละ150,000ได้ไหมรวยเลยเนี่ย250 ตันนะผมจำไม่ได้ว่าเริ่มตั้งแต่วันไหนแต่รู้ว่ามันหนักอยู่ประมาณวันที่16-17เนี่ยนะครับแล้วก็ลากยาวมาเรื่อยโดยอย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยน้ำจะท่วมสูงอยู่ประมาณเมตรถึง1.50 นะครับวันนั้นเราจะมาไม่ได้เลยต้องพายเรือมาแต่เนี่ยน้ำยังลงจริงๆประมาณวันที่18-19นี่นะครับก็อย่างที่เห็นนะก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะคิดว่าน่าจะตายมากกว่านะครับเนี่ยคนเนี้ยรู้จักไหมครับพอฝนมันเยอะมากเข้าเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของการออกดอกมันช้าไปคือทุเรียนเนี่ยมันจะมีการแตกใบอ่อนความโม่ร่วมสุกวันในรอบของมัน60 วัน3 ครั้งในช่วงการสร้างใบสร้างลำต้นทั้งหลายแหล่สะสมอาหารโอเคขอหยุดเลยครับเพื่อไม่แล้วมันจะมาสิ้นสุดโอเคนะครับถ้าท่านมานะฮะความจริงในที่นี้มีองค์ความรู้เยอะเลยนะฮะเต็มมากเลยนะน่าเสียดายแล้วผมเมื่อเช้านี้ผมเจอขออนุญาตผ่านไปเลยครับเจอพวกคนจีนเนี่ยเห็นวันนี้พรุ่งนี้นะฮะจะมาเต็มเลยผมว่าสุดยอดนะครับท่านจัดนะครับนะครับสุดยอดเลยตบมือให้ทีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอกาสที่จะเจอ3ปาร์ตี้หลักๆนะต้นทางคือท่านทั้งหลายกลางทางปลายทางเข้ามาเขาบอกนี่แหละเจ้าพ่อทุเรียนผมไปเจอเมื่อเช้าแล้วเจ้าพ่อทุเรียนมานะครับเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับทีนี้แน่นอนอุณหภูมิปริมาณฝนความชื้นนะครับเราทราบดีอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ช่วงออกดอกนะครับแต่มันไม่เป็นดอกตามที่น่าจะเป็นนี่ท่านมาดูตัวนี้นิดนึงนะครับว่าเราอยู่ยากมากขึ้นเหลือเกินน่ะเกษตรอยู่ยากมากเลยเห็นใจจริงๆนะครับไปทำอะไรดีล่ะไม่ทำเกษตรใช่ไหมท่านดูภาพแรกนะครับ2558ท่านดูนะครับเส้นปะที่ผมเขียนไว้คืออุณหภูมิที่มันเกิน30 258เนี่ยผลผลิตทุเรียนท่านลดลง20% นะอาจารย์เจริญไปยืนยันได้นะเพราะว่า1
ร้อนมากน้ำก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นท่านเห็นนะประเด็นที่สองมันจะส่งผ่านมาถึงปัจจุบันเห็นไหมปัจจุบันเมื่อวานนี้เองท่านเห็นไหมในสีส้มสีแดงอุณหภูมิจุดแตะ34 องศาที่เมืองจันทร์น่ะวันนี้ถึงบอกอาทิตย์นี้ร้อนมากนะออกไปกลางแจ้งตอนบ่ายนี่นะอย่าไปอยู่นานนะเป็นลมนะครับร้อนมากแต่ยังไม่ร้อนเท่ามีนาเมษานะนี่เพิ่งเริ่มออกดอกถูกไหมฮะอนาคตท่านดูสิท่านดูฮะที่ผมตีกรอบสีเขียวเนี่ยก็คืออุณหภูมิที่ทุเรียนมันจะดีมันจะอยู่ได้แต่อุณหภูมิมันจะไปเส้นแดงเห็นไหมฮะท่านดูท่านจะทำอาชีพยังไงเนี่ยหยุดดีกว่าทุเรียนไม่เอาแล้วหยุดดีกว่าหยุดไม่ได้ใช่ไหมหยุดไม่ได้ท่านต้องปรึกษาเห็นไหมฮะมีศูนย์พัฒนาพันธุ์เลยเยอะเลยต้องให้เขาทำพันธุ์ทนอุณหภูมิสูงทนแรงหามาให้ได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลยท่านจะอยู่นี่คือการคาดการณ์ในอนาคตซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่หมอดูมันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพล่างผมขีดเส้นสีแดงไว้เห็นไหมว่าผมเขียนไว้ที่205758ราวๆเนี่ยก็ประมาณอีกสัก20ปีนี้2024ใช่ไหมฮะอีกประมาณสัก20ปี30ปีทุเรียนหมดแล้วจันทบุรีหมดทุเรียนระยองหมดถ้าไม่ปรับตัวเพราะว่าอุณหภูมิมันไปถึงแล้วไงเห็นไหมมันแตะเห็นไหมไอ้สีเขียวเนี่ยคือมันอยู่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าถ้าท่านไม่ปรับมันอยู่ยากกับสภาพแวดล้อมต่อจากนี้ต่อไปแล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับโลกขณะนี้คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับมันจะยิงกันอย่างเดียวเห็นไหมมันจะห้ามหันกันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพอห้ามหันกันมันก็มีแต่เกิดสงครามมันก็เกิดปล่อยนะแก๊สเรือนกระจกมันเยอะมันก็เป็นต้นที่ตามมานะครับโอเคครับผมใกล้จะจบแล้วนะครับขออนุญาตนะครับทีนี้แน่นอนว่าอากาศมันเปลี่ยนไปจริงๆระฆังแต่ก่อนนี้เราอยู่ระฆังสีเทาระฆังตอนนี้มันจะย้ายไปอยู่สีส้มทางล่างเห็นไหมนี่คือวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องตระหนักว่าท่านจะประกอบชีวิตอย่างยั่งยืนท่านต้องตามให้ทันนะครับปรับตัวให้ทันกับมันนะครับทีนี้ท่านดูดินี่ผมพูดถึงข้าวนะผมบอกระวังอินเดียเห็นไหม58 6 2 3เนี่ยทุกครั้งที่เอลนิโนมาดรอป10-20% ทันทีเห็นไหมตอนนี้ข้าวกำลังราคาดีแต่ไม่มีน้ำให้ชาวนานะแต่เวลาพอ68น้ำจะเต็มอ่างบอกว่าชาวนาปลูกกันเลยแต่ข้าวราคา 5,000 นะครับเนี่ยมันระวังไว้ตัวนี้นะครับเพราะอินเดียมันทุ่มตลาดแน่นะครับค่าแรงถูกกว่าเยอะปุ๋ยถูกกว่าเยอะแล้วจะไปสู้เขาได้ยังไงใช่ไหมโอเคนะครับทุเรียนถ้าไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนอย่าปลูกทุเรียนอย่าปลูกนะเด็ดขาดเลยเพราะว่าท่านดูในช่วงหน้าฝนดิเห็นไหมในช่วงหน้าที่ไม่ใช่ฝนเนี่ยสีเขียวเข้มๆเนี่ยเข้มๆเนี่ยมันต้องการน้ำผิวดินมาช่วยอย่างน้อยๆ 40% ละท่านจะเอาจ่ายน้ำฝนยังไงมันเป็นไปไม่ได้เลยในจุดทุเรียนนะครับประเด็นถัดมาคือแน่นอนทุเรียนก็ผลผลิตลดลงผลผลิตก็ลดลงอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับก็ต้องรับความจริงนะครับทีนี้สุดท้ายนะครับผมจะจบแล้วครับสุดท้ายก็คือแล้วคาดการณ์ปีนี้เป็นยังไงสำคัญมากครับต้องจับตาสถานการณ์นะครับประเด็นแรกเลยนะครับท่านดูเห็นไหมภาพต้นเนี่ยเป็นภาพต้นเดือนนะครับและก็กลางแล้วก็ปลายนะครับภาพรวมเป็นอย่างนี้ครับฝนเนี่ยจะมาล่าพฤษภายังไม่มาหาท่านเลยนะเพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าอะไรแสดงให้เห็นว่าแรงยาวถูกไหมแรงยาวยืดเป็นทุเรียนออกดอกก็ยืดไปนะมันก็ต้องดูว่าช่วงนั้นนะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับพายุฤดูร้อนแน่นอนมีนาเมษาแน่นอนมาแน่เพราะว่ามันสถิติปีที่แล้วร้อนที่สุดปีนี้มันก็ต้องทำสีร้อนที่สุดอีกนะโมเมนตัมครึ่งปีแรกมันเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้พอไปกลางปีนะครับมันจะเริ่มกลับไปสู่ความเป็นกลางนะเอลนิโญเริ่มแผ่วๆนะแต่มันเป็นกลางก็คือหมายความว่ามันจะส่งทบอะไรมันกลางปีแล้วมันไม่ทันที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ฤดูฝนนะคือมันต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือว่าใน5 ปีข้างหน้านะครับผมคาดการณ์นะเราจะเจอแต่แล้งใน5 ปีข้างหน้าเราจันทบุรีไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไม่ต้องกลัวเหมือนปี42ไม่ต้องกลัวไม่มีโอกาสเกิดแน่นะครับแต่จะเจอแต่แล้งจะเกิดอีก2 ครั้งนะครับปี68 69กับปี71 72จะเกิดอีก2 ครั้งท่านจะต้องเจอ2 ยอดนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะทำอย่างไรเตรียมน้ำอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นนะครับทีนี้ท่านดูผลใช่ไหมเห็นไหมที่ผมบอกมีนาเมษาฝนสีเทาเนี่ยมันมาล่าพอไปกลางปีปั๊บมันเริ่มมาตอนออกดีนะครับ
ตะวันตกดีใต้ดีนะครับแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ดีเพราะฉะนั้นปีหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี68เหนื่อยถ้าใช้น้ำกันจนแบบไม่รู้จะพูดง่ายปล่อยให้ปลูกข้าวเต็มแล้วก็68ก็แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นปลายปีฝนจะดีในภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ผมคิดว่าฝนจะดีนะช่วงปลายนะครับฝนจะออกช่วงปลายเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเป็นน้ำต้มทุนท่านในช่วงแล้งหน้านะครับยังดีนะครับเพราะฉะนั้นแต่มันก็เป็นปัจจัยเดียวนะฝนดีแต่อุณหภูมิสูงขึ้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าความชื้นจะเป็นยังไงนะครับโอเคขออนุญาตนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่กรมอุตุเขาก็คาดการณ์ก็คล้ายๆผมนะครับว่าฝนลากยาวก็คือหมายว่าไม่ตกจนต้องพฤษภานะครับโอเคครับผ่านไปครับอันนี้ก็เป็นผลที่เกิดขึ้นเห็นชัดอยู่แล้วนะท่านเห็นวงนี้ฮะวงสีส้มๆไหมฮะตะวันออกต้นทุนน้ำเป็นยังไงสีน้ำเงินก็คืออยู่กลางๆนะครับไม่ได้เลวร้ายนะครับละโอกปักแกดนะฮะ70%นะครับดีนะดีแบบไม่ได้ดีมากดีปานกลางนะฮะแต่เราต้องจับตาดูว่าพอหลังพฤษภาปั๊บทุเรียนท่านออกรุ่น2ออกเลยเนี่ยจะเหลือในอ่างสักเท่าไหร่นะอาจารย์เจริญก็คงจะมาตอบให้ได้นะครับว่ามันจะต้องคอนโทรลให้ได้นะครับโอเคครับท้ายที่สุดนะครับเรามีเน็ตเวิร์กที่ดีมากเลยนะครับคนระยองชลบุรีฉะเชิงเซาเนี่ยต้องสู้ฮกคนจันทบุรีนะใช่ไหมขอบคุณทุกท่านทั้งหลายที่กรุณาให้น้ำผมใช่ไหมแต่ผมก็บอกว่าอาจารย์เจริญว่าผมจะให้คุณได้ต่อเมื่ออะไรผมไม่ให้คุณหน้าแล้งนะผมให้คนตุนหน้าฝนเห็นไหมอาจารย์เจริญเขาฉลาดเห็นไหมนะไอ้คนชลบุรีคนจันคนระยองและฉะเชิงเซาบอกอ้าวตอนหน้าฝนผมก็มีน้ำอ่ะผมต้องการหน้าแล้งอาจารย์เจริญบอกอ้าวอย่างนั้นผมให้ไปแค่10 ล้านนะอะไรอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมันเจรจาต่อรองมันจะต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับผมในอนาคตนะครับโอเคนี่ผมคาดการภาพอนาคตนะครับท่านดูนะฮะปี2570จะเป็นปีที่เริ่มขาดในเชิงของพูดง่ายว่าความต้องการมันพัฒนาไปเรื่อย EC มันจะสูงนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็พยายามนะเพราะฉะนั้นเขื่อนวังตะโนดลุ่มน้ำตะโนดไม่มีความสำคัญอย่างที่ผมบอกนะมันสำคัญมากสำหรับ EEC นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพูดเรื่องแล้วจะทำยังไงอย่างเงี้ยเกิดแล้วจะทำยังไงนะครับผมขอบคุณมากครับครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เสรีเป็นอย่างสูงนะครับจะเห็นเลยว่าที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับอย่างน้อยที่สุดใน 4-5 ปีเนี่ยสัญญาณมาแล้วว่าที่เราต้องเผชิญหน้าแน่ๆคือเรื่องของภัยแล้งที่จะต้องคลืบคลานเข้ามาเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นโจทย์ใหญ่ครับในสำหรับพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งจันทบุรีเองภาคตะวันออกในอีกหลายจังหวัดทีเดียวที่เราเป็นพื้นที่ที่ทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมเพราะฉะนั้นน้ำเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญตรงนี้เองครับเราฟังข่าวแล้วเดี๋ยวอาจจะดูตกใจกันไปหมดผมจะขออนุญาตผ่านมาที่ท่านอาจารย์ดร.วิวัฒน์สัญญกำธรครับท่านเป็นประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติและอดีตรัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยอาจารย์ครับตรงนี้ครับในประเด็นของแนวทางฟังท่านอาจารย์เสรีพูดแล้วดูผมเองก็รู้สึกกังวลแทนแม่ยายผมเหมือนกันนะฮะว่าสวนที่บ้านจะเป็นยังไงนะครับในอีก 4-5 ปีตรงนี้อาจารย์ครับในส่วนของแนวทางที่อาจารย์ได้กรุณาจริงๆอาจารย์ก็เป็นแกนนำในการที่ช่วยนะครับเตือนพวกเราในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับการเผชิญกับการขาดแคลนน้ำเรื่องของปัญหาของการที่จะช่วยกันทำนุบำรุงแล้วก็รักษาดินนะครับเพื่อเป็นรากฐานให้กับการเกษตรวันนี้ครับอาจารย์ครับในเรื่องของแนวทางที่อาจารย์ได้กรุณานำพาพวกเราโดยเฉพาะยิ่งการนำศาสตร์พระราชาเข้ามาดำเนินการตรงนี้ขอความกรุณาอาจารย์ช่วยให้คำแนะนำกับพวกเรานิดหนึ่งครับว่าการเผชิญกับเหตุการณ์ตรงนี้แล้วเราควรจะต้องทำอะไรยังไงต่อไปอย่างไรบ้างเรียนเชิญครับอาจารย์ครับถามยาวจน ไม่รู้จะตอบยังไงถามหลายคำถามอาจารย์ครับ จะพยายามครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวจันทร์ในเครือข่ายเราเขาบอกคนที่ดื้อที่สุดในประเทศไทยจริงไหมครับถ้าจริงปรบมือดังๆครับผมปี2525ฟังพระเจ้าอยู่หัวเตือนว่าบ้านเราเนี่ยจะเดินเข้าสู่ภาวะยากลำบาก4 เรื่อง 1. ภัยธรรมชาติจะรุนแรงมากแล้วเกิดถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นจนถ้าไม่เตรียมพร้อมล่วงหน้าจะลำบาก
เรื่องที่สองโรคระบาดมันจะมาแบบคาดไม่ถึงวันนี้ชัดเจนมากทั้งโลกปิดสนิทนั่นเนื่องมาจากเชื้อโรคตัวเล็กๆผมไม่ต้องพูดถึงนะโควิดจะมีอีกอันที่สามเนี่ยจะเกิดความอดอยากขึ้นจะภาวะข้าวยากหมากแพงจะเกิดทั่วโลกแม้บ้านเราที่ว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำก็จะเกิดความยากลำบากและสุดท้ายมนุษย์จะขัดแย้งกันทั้งในประเทศในเล็กกว่าประเทศลงไปและในระดับโลกวันนี้ใครตามข่าวรู้แล้วประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกหมายถึงรวยที่สุดมีพลังอำนาจสูงสุดกำลังแตกกันแล้วครึ่งประเทศกำลังเชียร์เท็กซัสให้ตั้งประเทศถ้าเท็กซัสตั้งประเทศได้ใหญ่เป็นอันดับ8ของโลกทีเดียว25มลรัฐกำลังเชียร์รัฐบาลกลางจะสู้เท็กซัสไหวไหมผมดูฟอร์มแล้วปาหีแงเลยเดาเอาแต่ระดับโลกชัดเจนมากสงคราม17พื้นที่มีอันตรายมีความเสี่ยงสูงมากวันนี้ไม่ได้มาพูดทั้ง4เรื่องค่อยมาพูดเรื่องโลกเดือดใช่ไหมแก้ยังไงครับที่จริงมันเดือดมันตั้งแต่ในใจคนนะ ถ้าจะแก้มันต้องแก้มาที่ต้นเหตุนะมันเดือดมาจากใจคนมันจึงเกิดระเบิดขึ้นแล้วทั้ง4เรื่อง4มิติถอยมาดูตัวเราเองเป็นเกษตรกรการจัดการน้ำในเชิงระบบใหญ่ที่สุดมี43หน่วยงานท่านรองเลขาธิการน่าจะพูดได้ดีกว่าผมท่านอยู่ที่นี่มาก่อนแล้วก็ไปเป็นรองเลยครับแล้วระดับ10เท่ากับอธิบดีทีเดียวอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของคนชนประทานบ้านเราปรบมือเชียร์ให้ท่านพูด ผมคงไม่ต้องพูดเรื่องการจัดการน้ำระบบใหญ่ท่านนายกเอาจริงเรื่องการจัดการน้ำระบบระดับจังหวัดของเราผมก็ไม่ต้องไปแตะตรงนี้ภาพรวมระดับโลกอาจารย์เสรีได้ชี้ภาพให้เห็นแล้วผมคิดว่าแล้วเราล่ะเราเป็นคนจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นผมเนี่ยเป็นคนเชื่อไหมเราเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยอยู่บนโลกใบหนึ่งของเราเนี่ยไม่ว่าอาชีพเกษตรกรรมรุ่นพ่อแม่มาหรือแม้แต่อาชีพราชการบำนาญอย่างพวกผมยังคุยกันว่าปีนี้อายุเท่าไหร่แกถามผมก่อนผมก็ตอบแก70แกแก่กับผม10ก็กะ80ดูคนอายุ80กับ70นี่ดูพอๆกันไหมครับแข็งแรงนี่เป็นแม่งานยังแบกภาระเรื่องการจัดการน้ำลุ่มน้ำเลยอันนั้นในเชิงการจัดการภาพใหญ่ผมขออนุญาตที่จะไม่พูดถึงแต่ว่าถ้าเป็นตัวเราเองล่ะผมคิดง่ายๆไม่ว่าผมจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ชานเมืองหรืออยู่8ริ้วบ้านผมหรือไปอยู่ชลบุรีที่เป็นศูนย์ฝึกอยู่ทุกวันเนี่ยผมเริ่มคิดตั้งแต่ปี25แล้วเริ่มทำปี26คิดอยู่ปีนึงจะทำอะไรดีเริ่มทำเลยปี26ที่ชลบุรีก่อนกู้สหกรณ์ไปสร้างหนองน้ำขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะมีปัญญาทำที่มาบเอื้องที่บ้านโพฉะเชิงเทราบ้านเกิดผมแต่ที่มาบเอื้องนี่ไปเตรียมไว้เพื่อจะทำศูนย์ฝึกเตรียมมาตั้งแต่ปี2526แล้วค่อยๆทำมาเรื่อยตอนเริ่มทำเขาว่าบ้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว11 ปีเขาก็ย้ำว่าบ้าผมก็ลาออกมาบ้าให้มันสุดก็ลาออกมาทำจนเพื่อนเราที่อยู่ในจันทบุรีจันทิละนี่บอกขนจันทบุรีเพราะคนจันทบุรีมันดื้อถ้าเอาฝึกอบรมในจันทบุรีกลับบ้านกันหมดขนเอาไว้มาบเอื้องชลบุรีไปอบรมกันตังก็ไม่มีนะครับหลวงพ่อวัดอะไรนะแกท่านนิมนต์พระไป3 รูปบิณฑบาตเลี้ยงกันตังผมก็ไม่มีงบมานก็ไม่มีใครเขาให้เพราะว่าตอนนั้นเป็นคนบ้าเขาว่าบ้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองจันทิละขนไปน่าจะ 2,000 คนได้ไหมในที่นี้มีใครเคยไปมาบเอื้องบ้างแล้วผมรบกวนยกมือสูงๆได้ไหมครับตอนพี่ไปใหม่ๆอ่ะพี่รู้สึกใช่เลยไหมว่าจันยักษ์แกบ้าใครว่าใช่เลยยกมือขึ้น
อ้เหลงไม่ต้องมายิ้มมึงอะตัวหนึ่ง พวกนี้เขาว่าผมบ้าทั้งนั้นแหละแต่ว่าผมก็ว่าเขาบ้าเพราะว่ารุ่นโดยเฉพาะรุ่น105อันนี้โหดมากอ้าวเดี๋ยวเล่าหมดเวลาผมมีหนัง2 เรื่องอยากจะให้เห็นภาพเพราะถ้าเล่าไปมันจินตนาการไม่เห็นตอนผมเริ่มต้นใหม่ๆผมก็เริ่มหาน้ำไว้ในที่ดินตัวเองก่อนนี่คิดแบบชาวบ้านคิดแบบคนเนาะเราไม่ใช่ส่วนราชการมีอยู่40 กว่าหน่วยอยู่ในกำกับมีเงินงบประมาณเป็นล้านไอเราไม่มีอะไรเลยนี่ผมกู้มานะครับผมกู้สหกรณ์มาเต็มกำลังตอนนั้นเงินเดือน 25,000กูกู้เต็มที่เขาให้กู้10 เท่า250,000ขุดแหล่งน้ำขุดด้วยมือก่อนมันไม่ทันกู้วะมาขุดจะรอดไหมเดี๋ยวจะให้ดูหนังตอนเริ่มต้นมันว่าเป็นผีบ้าตอนนี้ก็ไปทำอีกแล้วเพราะว่าใครเขาก็ไม่มีใครคิดว่าผมจะไปยุคนรอบกรุงเทพให้เตรียมหาแหล่งน้ำสะอาดเอาไว้คนกรุงเทพอาจจะต้องกินปลาปลาเค็มซึ่งอาจารย์เสรีอาจจะตอบได้ดีกว่าผมไม่ฟังใครหรอกผมก็ไปยุพักพวกเอาใครสนใจอย่าสร้างชุมชนเมืองลูกหลวงสมัยโบราณแล้วหาแหล่งน้ำให้เหลือล้นสำหรับพวกเรา124หลังคาเรือนก่อนใครสนใจบ้าด้วยมาบ้าด้วยกันชื่อโครงการไม่บ้าไม่ทำคือมาบ้าแล้วสร้างเมืองเล็กๆรอบกรุงเทพแล้วขุดแหล่งน้ำลึกสัก8 เมตรตุนน้ำเอาไว้แบบง่ายๆทำทะเลสาบสวยๆเหมือนตอนเริ่มต้นเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วคนก็ว่าไม่ปกติเดี๋ยวผมให้ดูหนังสั้นๆมีคนระยองเนี่ยครับขับรถไปเห็นเราจัดลงแขกเอามือกันเพื่อจะเตรียมแหล่งน้ำแล้วสร้างภูเขาสร้างน้ำตกเขาบอกโลกเดือดของเราเย็นครับเย็นยังไงก็ขุดแหล่งน้ำสูบน้ำขึ้นน้ำตกปล่อยน้ำตกลงมาเล่นน้ำตกก่อนต้นไม้ยังไม่โตเลยเย็นแล้วครับโลกที่อื่นเดือดของเราเย็นแล้วครับมีคลิปสั้นๆ3 นาทีให้ดูครับพร้อมเพลง Imagine You may say I'm a dreamer but I'm not the only one I hope someday you will join us and the world will be is one คุณอาจจะว่าเราเป็นคนช่างฝันเพ้อฝันแต่สักวันหนึ่งคุณจะมาฝันกับเราแล้วจะมาร่วมมือกันโลกทั้งโลกจะต้องมาทำแบบนี้ใครไม่เชื่อเขาว่าเราบ้าจริงของเขาเราบ้าผมก็ยุเดี๋ยวจะบ้าทำมันทุกจังหวัดเท่าที่จังหวัดที่เขาอยากทำถ้ามีสวนอยู่แล้วง่ายนิดเดียวปรุงดินให้มันอุ้มน้ำไว้ในสวนนี่คือคิดแบบคนไม่ปกติเนาะลอง
ผมเล่าให้ฟังว่าตอนผมเริ่มต้นทำมาบเอื้องทำศูนย์ฝึกบวกกับทำที่บ้านเกิดผมคิดยังไงแล้วผมก็คิดแบบนั้นแล้วผมก็เริ่มทำใหม่ เพื่อจะให้กระบวนการเรียนรู้มันเกิดทีนี้ภายใต้หลักการสำคัญซึ่งสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทำไว้ทั้งหมด40 กว่าเรื่องอาจารย์ธีระเนี่ยเป็นยุคบุกเบิกตะลุยกันไปทั้งรอบประเทศเลยเพื่อจะพาคนนี่ไม่ฝึกเข้าใจ40 เรื่องที่พระเจ้าอยู่หัวสอนให้ได้รวมเรียกมันว่าปรัชญาที่เรียกว่าพอเพียงที่จริงมีทั้งหมด40 กว่าเรื่องนะครับมีเทคนิคอะไรมากมายรวมทั้งหมดใน40 เรื่องวนอยู่กับ4 เรื่องหลักๆ1เรื่องดินเฉพาะเรื่องดินเรื่องเดียวนี่มีตั้ง20 กว่าทฤษฎีซึ่งต้องทำเราทำเรื่องนี้จนทั่วโลกถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมรางวัลแฝกสำลิดหยุด stop soil erosion เก็บความสมบูรณ์ของหน้าดินเก็บน้ำไว้ในดินเยอะมากเลยมีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องดินน้ำกับดินและสำคัญสุดคือต้องมีความหลากหลายทางชีวภาพมีอยู่2 ปีที่ 2ของการประชุมร่วมระดับโลกเขาฟันธงว่าโลกจะอยู่รอดทุกอาชีพโดยเฉพาะเกษตรกรต้องช่วยกันเขาใช้คำว่า keep soil alive protect soil biodiversity ดินต้องยังมีชีวิตเหมือนรุ่นพ่อแม่เรียกว่าแม่พระธรณีนี่คือที่ประชุมเราเรียกว่า GSP Global Soil Partnership เขามีมติว่ามนุษย์จะอยู่บนโลกนี้ได้อาหารจะพอกินน้ำจะพอกินอากาศจะมีหายใจคุณต้องทำดินให้มีชีวิตปีที่1ก็ใช้คำว่า be the solution to soil pollution คือดินต้องไม่มีมลพิษมนุษย์จึงจะมีอาหารกิน2ฝนตกลงมาเนี่ยถ้ามันช้าเอาหน้าดินแล้วไหลออกจากที่สวนเราอ่ะขุ่นออกไปแปลว่ามันเก็บเอาท็อปซอยเอาดินสมบูรณ์ไปนั้นดินน้ำที่จะไหลออกจากสวนเรานาของเราต้องใสก่อนวิธีทำให้ใสก่อนมีเทคนิคเต็มไปหมดเลยการใช้พืชการใช้คันแทนากันสารพัดวิธีการซึ่งวันนี้ไม่มีเวลาพูดเขาใช้คำว่า stop soil erosion save our future นี่คือข้อตกลงของ GSP ย่อมาจาก Global Soil Partnership สมัชชาดินแห่งโลกสมัชชาดินโลก192 ประเทศ UN เป็นคนก่อตั้งขึ้นโดย FAO ก็คือกระทรวงเกษตรโลกนั่นเองที่เรียกว่า Food and Agricultural Organization ปีที่3ก็ใช้คำว่า Keep soil alive protect soil biodiversity ปีที่4บ้านเรามีปัญหาดินเปรี้ยวดินเค็มเฉพาะดินเค็มมีสาร21 ล้านไร่เขาต้องหยุดภาวะดินเค็มดินเปรี้ยวให้ได้เขาใช้ศัพท์คำว่ามันเป็นธีมร่วมกันทั้งโลกฟันธงว่า hope ที่แปลว่าหยุด hope soil salinization boost soil productivity คือมันต้องให้ผลผลิตให้มันเพิ่มไม่ได้จากการหยุดปัญหาดินเค็มเจ้าหัวทำทั้งดินเค็มทั้งดินเปรี้ยวพรุ่งนี้ผมจะไปมาเลเซียเขาผลิตข้าวไม่พอกินผู้นำประเทศเขาตะเกียกตะกายดิ้นรนไปเจรจาขอซื้อข้าวจากอินเดียห้ามส่งข้าวออกซื้อข้าวจากไทยเขาบอกไทยแพงที่สุดก็ซื้อไปได้แต่ว่ามันจำกัดเขาซื้อจากเวียดนามเขาถูกกว่าเราแต่สิ่งที่เขาขอความช่วยเหลือโครงการเนื่องมาจากพระบิดก็คือเขาอยากจะให้ไปแก้ปัญหาดินเค็มกับดินเปรี้ยวให้เขาผมก็เอาไปช่วยเขาเฉยๆไปสอนให้เขาทำพรุ่งนี้เช้าต้องบินไปมีเรื่องราวเกี่ยวกับดินมากมายทั้งโลกเขาฟันธงว่าถ้าคุณจะมีผลผลิตดีรักษาศักยภาพการผลิตเอาไว้ได้คุณต้องเดินตามรอยพระเจ้าแผ่นดินไทยแต่ฝรั่งไม่ได้ทำแบบประเทศไทยเนี่ยมันเอาแต่ท่องกันทุกโรงเรียนทุกมหาลัยเอาไปท่องกันเศรษฐกิจพอเพียง3 ห่วง 2 เงื่อนไขเอาว่าจะไม่ว่าใครแล้วนะเอาเป็นไม่ว่าดีกว่าไอ้ที่เขาทำกันทั้งหมดเนี่ยมันไม่ลึกพอที่จะเอาสิ่งที่ท่านทำให้ดูไว้
มาเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านอย่างเราได้กูไม่ต้องไปหวังทำมันเองเราจึงต้องมาตั้งศูนย์ฝึกขึ้นทั่วประเทศ เพราะว่าตั้งใจจะทำให้ดูท่านตรัสเองนะครับรัชกาลปัจจุบันก็ตรัสแรงกว่ารัชกาลปัจจุบันนี่ตามเสด็จรู้เรื่องดีกว่าผมอีกคุณเห็นท่านเป็นนักบินท่านเป็นวัยรุ่นที่จริงท่านรู้ลึกนะครับผมยังทำงานถวายเนี่ยเสร็จจากภารกิจนี้บ่ายก็ต้องเข้าเฝ้าไปรับพระราชทานยังไม่ทราบเรื่องอะไรเพิ่งโทรเมื่อสักครู่รถวิ่งออกมาแล้วได้รับแจ้งจากราชองครักษ์บอกว่ามีภารกิจก็เลยไม่ได้อยู่ร่วมด้วยช่วงบ่ายท่านรู้ลึกจริงท่านเป็นห่วงชาวบ้านจริงแต่ว่าชอบแอบทำตั้งแต่หมูป่าพวกคุณก็รู้ว่าเบื้องหลังที่หมูป่าผสมเร็จไม่ใช่ผู้ว่าไม่ใช่ใครเก่งเบื้องหลังอยู่คือทีมงานเนี้ยเล็กๆทีมเล็กๆที่อยู่เบื้องหลังเงินไม่อั้นแล้วแต่จำเป็นต้องใช้ต้องสั่งเต็มที่ให้ช่วยแต่อย่าห้ามไปโฆษณาห้ามไปเผยแพร่ไม่ได้ถึงกับห้ามหรอกตรัสว่าไม่อยากดังตัดเป็นภาษาฝรั่งว่า action speak louder than word action คือทำไปเถอะเดี๋ยวคนก็รู้เองมัน speak louder มันลงมือทำนี่แหละมันประชาสัมพันธ์ได้ดีกว่าการไปดีแต่พูดดีแต่สื่อเราก็จะทำให้ดูมนุษย์จะไม่อดอยากโลกมันจะเย็นลงก็เพราะลงมือทำจริงๆแต่เริ่มจากดินแล้วตายไปความสำเร็จในการกำหนดเป้าหมายที่ให้มันเกิดความหลากหลายทางชีวภาพก็แน่นอนภาษาเศรษฐศาสตร์ว่าถ้าเราอยากมีตังค์ชาวสวนอยากมีตังค์นักเศรษฐศาสตร์บอกคุณต้อง diversify ถ้าคุณปลูกพืชชนิดเดียวทุเรียนกำลังรุ่งเรืองเฮโลกันปลูกอีกไม่นานก็ตกโค่นทุเรียนปลูกสละเนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ที่พูดในจออาจารย์ประโมทแกบอกผมอาจารย์สละมันกิโลละ300ผมนี่โค่นทุเรียนปลูกสละกี่หมื่นต้นนี่แกพาผมไปดูใส่ปุ๋ยต้นละ4 กิโลต่อเดือนผมว่ามันจะคุ้มได้ไงอาจารย์เอาละไม่จะออกนอกเรื่องไปผมมีหนังอีกเรื่องหนึ่งเอาสั้นๆให้ดูว่าถ้าเราเชื่อหลักเศรษฐศาสตร์กระจายความเสี่ยงและดูแลดินให้สมบูรณ์เอาน้ำใส่เอาไว้ในดินในพื้นที่เราฝนตกลงมาคุณอย่าปล่อยไหลลงแม้แต่หยดเดียวมีศาสตร์วิธีเก็บลึกซึ้งมากมายทำให้ดูไม่อยากไปพูดก็ทะเลาะกับเขาเปล่าวันนี้เราไปเขียนเปเปอร์ที่ทำกระจายไปทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยจันทบุรีเป็นต้นแบบจนเป็นที่มาของนโยบายคุณทักษิณมาเอาจันทบุรีเป็นต้นแบบเป็นวาระแห่งชาติเกษตรอินทรีย์วาระแห่งชาติมาจากคนจันทบุรีไม่ใช่ฝีมือผมนะครับฝีมือคนจันทบุรีทีมจันทิละทีมพี่เหลงทีมพวกเราในทั้งหมดนี่ด้วยครับช่วยกันทำมาปรบมือให้คนจันทร์หน่อยครับจากตัวอย่างหนึ่งจังหวัดเราทำไปทั่วประเทศแล้วก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลเขียนส่งไปให้ UN เพื่อจะให้เป็นต้นแบบของโลกแล้วก็เพื่อให้เข้าใจง่ายก็ทำเป็นคลิปสั้นๆอันนี้ไปจ้างเขาตัดต่อไม่ได้ทำเองจ้างเขาทำคลิปสั้นๆประมาณ4 นาทีพูดถึงดินมีชีวิต Spirit of Soil ถ้าคุณเห็นคุณค่าของจิตวิญญาณของดิน Spirit of Soil และคุณสร้างพลังสามัคคีกันให้ได้ Spirit of Partnership ซึ่งก็อยู่ในข้อ17ของ SDG ถ้าคุณไม่สร้าง Partnership คุณจะทำอะไรสำเร็จยากนกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนจะไปทำงานใหญ่ยากมากหนังเรื่องนี้สื่อเข้าไปพร้อมเปเปอร์130 กว่าหน้าปีนี้ GSP โดย UN ยกย่องให้ไทยเป็นที่1ในโลกจะไม่ปรบมือให้กับคนไทยหน่อยเลยครับให้ดูหนังสั้นๆย่อทั้ง130 กว่าหน้าย่อมาเป็นคลิปสั้นๆมันมีปนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษผมขออภัยนะครับไม่ได้ทำเป็นภาษาไทยล้วนมีทั้งไทยอังกฤษปนกันอยู่ก็ขออภัยแต่เป็นภาษาง่ายๆไม่ยากอะไรประมาณ4 นาทีเชิญเลยครับ
จะบอกว่าให้เตรียมรับ เพราะว่าเกิดวิกฤตอะไรขึ้นพวกเราจันทบุรีนี่จะเป็นตัวอย่างที่ดีของการดูแลทุเรียนและพืชอื่นๆสัตว์อื่นๆให้รอด แล้วทั่วโลกก็จะมาขอดูงานที่นี่ ครับอาจารย์ครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า40เรื่องของพระเจ้าอยู่หัว รวมเป็น4เรื่องเมื่อกี้ผม ได้ครับ ผมตกไปหรือเปล่าว่ามีดินน้ำมีความหลากหลายทางชีวภาพ มีดิน ครับ มีเรื่องดิน ครับ มีเรื่องน้ำ ความหลากหลาย เรื่อง ทางชีวภาพ เรื่องสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิต ที่ ครับ มีความหลากหลาย ครับ แต่ว่าทรงเรียกว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ครับครับ แล้วก็เรื่องของมนุษย์ มนุษย์ครับ มนุษย์พัฒนามนุษย์ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นในสายตาของชาวโลก ในสายตา UN เขามองว่ามันคือหลักการพัฒนาคนที่ดีที่สุดในโลก เขาจึงเอารางวัลมาถวายท่าน ชื่อรางวัล Human Development Lifetime Achievement Award คือพอพัฒนาคนคนก็มาพัฒนาความหลากหลายของพืช หรือที่ทรงเรียกว่าไม้3อย่าง แล้วก็มาพัฒนาความหลากหลายของดิน และระบบจัดการน้ำที่มีความหลากหลาย ท่านเลขาท่านบู้ท่านบอกท่านเป็นลูกศิษย์ผมวันนึงขึ้นเวทีอย่างเงี้ยท่านบอกท่านพยายามจะทำให้เกิดความหลากหลายของวิธีการจัดการน้ำไม่ใช่วิธีแบบเชิงเดี่ยว ระบบจัดการน้ำของรัฐขณะนี้ทำค่อนข้างเชิงเดี่ยวเยอะมาก แต่ถ้าจัดการให้หลากหลายแล้วฟังเทคนิควิธีการแต่ละท้องถิ่นเขาทำวันนี้แค่พายุเข้าแล้วมีคนตายอันเกิดจากน้ำมันหลากรุนแรงเกินไป แล้วก็พอฝนหยุดปั๊บน้ำไม่มีที่เก็บเลย4ประเทศนี่ตองกาซามัวฟิจินิวซีแลนด์พายุเข้ารวดเดียวเสียหายมากมายอเมริกาถอนกำลังการลงทุนไม่ลงทุนซ้ำอังกฤษซึ่งก็ไปยึดครองเขาอะเป็นเมืองขึ้นก็ถอนกำลังไม่ลงทุนอีกแล้วเพราะอะไรมันจะเกิดพายุถี่ขึ้นเขาก็ดูเขาไม่เอาไม่เสียชาวบ้านจะต้องทำมาหากินต่อเขาจะทำสวนทำผักทำหญ้าเขาจะเลี้ยงปศุสัตว์ต่อเขาจะทำยังไงเชื่อไหมครับเขาคิดถึงพระมหากษัตริย์เราแล้วนักวิทยาศาสตร์ IPCC 2,000 กว่าคนนี่ก็หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ IPCC เขาคิดถึงเจ้าแผ่นดินเราแล้วเขาบอกต้องไปเชิญอาจารย์ยักษ์ไปส่งตั๋วหรือบินมาให้ผมบินไปสำรวจความเสียหายแล้วจะเปิดศูนย์ฝึกขึ้นที่นิวซีแลนด์กับที่ฟิจิจะมากราบเรียนอาจารย์ไปด้วยกันเพราะผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีอาจารย์ครับตรงนี้ไหมครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ยังไม่พร้อมใช่ไหม ไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมงั้นเราคุยกันไปเรื่อยๆ ขอถามอาจารย์ประเด็นก็คือตรงนี้เหมือนกับที่ท่านพระองค์ท่านเคยพูดถึงเรื่องภูมิสังคมที่เราจะต้องพิจารณาในเวลาที่เราจะเลือกการพัฒนาใดๆในแต่ละพื้นที่อย่างนั้นป่ะครับอาจารย์ครับคือคนจันทร์เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นแน่นอน คนจันทร์ไปอยู่ที่ไหนเปลี่ยนไร่ล้างเปลี่ยนสวนเปลี่ยนนาอื่นกลายเป็นที่ที่มั่งคั่งผมไม่เนี่ยมายอเพราะว่ามาอยู่ต่อหน้าคนจันทร์นะมันมีหลักฐานมากมายไปดูทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับเขาบอกว่ามันมีเชื้อไฟท็อปเทอร่าเนี่ยตามไปจากจันทบุรีไประบาดจนทุเรียนร่วงเสียหายแล้วก็ลูกศิษย์เราก็ลูกศิษย์จันทิไลแหละแก๊งพวกเราไว้ล่ะอาจารย์ไปดูให้หน่อยผมก็พร้อมแล้วเนาะถ้างั้นดูหนังก่อนไหมแล้วเดี๋ยวตอบคำถามเรื่องตอบคำถามอาจารย์เอาดูหนังก่อนเชิญครับหลังจากเพียงไม่กี่นาทีที่มวลน้ำจากแม่น้ำปิงค่อยๆทะลักเข้ามาในพื้นที่ Thailand is considering a hard lockdown as COVID-19 infections skyrocket. อาจารย์เสรีไม่เริ่มจากน้ำท่วมเลยไหมนี่แหละ In the past 30 years, Thailand has repeatedly faced a serious crisis. ยังไงเราก็เจอแน่น้ำท่วมเราเจอน้ำแรงแน่นอน No matter how many crises that hit, how much damage is done, the most important thing that keeps life going is food. เราเตรียมคนไว้ล่วงหน้า ค่ะมาดูบรรยากาศการแจกอาหารค่ะเป็นโครงการปันอิ่มอุ่นใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะที่จะ ทั้งหมดนี้เกิดจากการเตรียมล่วงหน้าเพราะพระเจ้าอยู่หัวเตือน And เรา because ไม่ food is ไม่ derived ไปรอ from พึ่งใคร soil, ทำกันเองตามอัต maintaining ภา a พพวกเรา fertile soil to produce food for people in both normal and crisis situations is an important mission that we must all be aware of.
and join forces to accomplish. Since the first World Soil Day in 2014, Thailand has made concerted efforts by all parties, raise awareness about the value of soil resources and how they should be used, improved, and conserved in order to use soil resources efficiently and sustainably. Make the soil a safe food resource. Reduce the number of people who are hungry and malnourished. Decrease the effects of climate change. Reduce poverty and promote sustainable development. 16 เป้าหมาย SDG ทำได้ด้วยข้อ 17 คือพลังสามัคคี By running various campaigns on a regular basis, whether they are academic conferences, community discussions, or network-level discussions, exhibitions of soil, water, and forest, drawing contests, essays, and a variety of recreational activities focusing on children's and youth participation. This is to raise awareness of the importance of soil preservation through do-it-yourself activities such as workshops, แม่ธรณี แม่โพธิ์ศพ worship rituals, เอามือสามัคคี or helping hand and unity, and several other activities throughout the country. เราเป็นสัตว์สังคมต้องอยู่ร่วมกันถ้าเราอยู่ร่วมกันเราสื่อสารกันแล้วก็เชื่อมโยงจากสังคมหนึ่งไปอีกสังคมหนึ่งไปอีกสังคมหนึ่งต่อกันเชื่อมโยงกันเป็นญาติเป็นมิตรกันไม่ต้องบังคับบัญชากันแต่เป็นความร่วมมือระหว่างเท่าเทียมกันเรียกว่าเครือข่ายหรือเรียกว่าเน็ตเวิร์กิ่งแล้วก็เอาคนที่สนใจมาร่วมกันทำเพราะฉะนั้นมันขยายวงออกไปเรื่อยๆมันกลายเป็นเข้าไปในสู่จิตสำนึกเข้าไปในสู่ตัวตนของเขาซึ่งเรื่องนี้มันจะเกิดไม่ได้เลยถ้าเขาไม่รู้สึกว่าดินเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตเขาเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณหลายภาคส่วนนะที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นรวมทั้งจุดเริ่มต้นของวันดินโลกด้วย The collaboration of all parties results in changes at the individual, community, network, and policy levels, such as the establishment of dedicated agencies to promote soil and land policies, consistent with the country's economic development model, Biocircular Green or BCG model. Operational plans and projects are developed in specific geographic areas to reduce inequality and eradicate poverty, particularly among vulnerable groups, such as Khok Nong Na Royal Projects of Generosity and Hope, which promotes career development skills and instills conscience in near-release inmates in prisons. Arayakase, or Sustainable Agronomy Project, which helps provide food for lunch in many remote schools and serves as a learning tool for children in all aspects. Turning the deforestation problem into watershed forests and food production areas, the ethnic groups have a higher quality of life. มากันมาเยอะ 1,400 กว่าโรงเรียน ใหญ่บนดอยเนี่ยมันจะมีความลาดชัน มีเป้าหมายไหมครับนะครับว่าเราจะขยายเป็นเท่าไหร่หรือว่าไปตามธรรมชาติก็ทำให้เสีย แล้วแต่ครับ ก็จะผลลัพธ์ล้อที่ดี ใช้เวลา 4 ปีป่าคืนมา 1,000 กว่าไร่ ออกซิเจนที่ ใช้กลไกของ บริสุทธิ์ ความร่วมมือระหว่างอบตกับโรงเรียนเป็นบวรบ้าน From the origin of his royal name, Bhumipol, which means the power of the land, an example that shows endless giving, an inspiration that unites people together and empowered them with a great mission to restore life to the land. Because when the soil is healthy, we will have an abundance of food. There is plenty to distribute and share, which is the essential spirit of cultivating a giving and caring society. Thailand World Soil Day, Spirit of Soil, Spirit of Partnership. ทีนี้คำถามที่ว่า 40 กว่าเรื่องนี่คือเอาง่ายๆตั้งแต่ท่านเสด็จไปประทับนั่งดูเมฆมันผ่าน
นาอีสานแล้วนาอีสานแห้งตายไปต่อหน้าต่อตาท่านก็คิดศึกษาอ่านแล้วทำวิจัยร่วมกับพระสหายท่านผมนึกชื่อไม่ออก11 ปีได้ทฤษฎีใหม่มา3 ทฤษฎีคือตะวันตกเขาทำเมฆเป็นแต่เขาทำแบบคนรวยท่านก็ไปศึกษาจนใช้เกลือเนี่ยไปสร้างเมฆขึ้นเรียกว่าก่อกวนให้เกิดเมฆเราก็เลี้ยงเมฆให้อ้วนเป็นทฤษฎีที่2แล้วก็โจมตีหลากรูปแบบทั้งหมดมันมี3 ทฤษฎีก็ทำเป็นเปเปอร์เป็นภาษาอังกฤษเหมือนที่มูลนิธิเราทำนี่แหละเราทำแต่เราไม่ได้เอาไปตรงเองเรามีเพื่อน4 หน่วยงานทิบดีกรเขามาเป็นทิบดีใหม่ก็เป็นลูกศิษย์เราสอนมาท่านก็เป็นนายกสมาคมดินและปุ๋ยจะขออนุมัติกระทรวงเพื่อจะเดินทางเอาหนังกับเปเปอร์เรื่องนี้ไปชี้แจงกรรมการ GSP เพราะมันต้องมี8คลัสเตอร์8 กลุ่มประเทศจะไปชี้แจงกระทรวงไม่อนุมัติเขาก็เลยไปขอตังค์สมาคมก็เอาชื่อสมาคมร่วมงาน4 หน่วยงานก็ไปชี้แจงก็ได้รางวัลมาเหมือนกันครับงานชิ้นนี้ก็เหมือนกันงานเรื่องหยุดวิกฤตจากโลกเดือดเนี่ยมันต้องอาศัยพลังความร่วมมือทั้งโลกผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นลำพังประเทศเราประเทศเดียวหรือจังหวัดเราจังหวัดเดียวผมเชื่อว่าเราเอาไม่อยู่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวซึ่งอาจจะไม่ถูกก็ได้ก็ทำกันอย่างเงี้ยตกลงมาบนเขานี่มีถึง9 ทฤษฎีนะครับอันนี้รวบรวมโดยก็กรมป่าไม้สมัยก่อนมันยังไม่แยกเป็น3 กรมรวบรวมโดยกรมป่าไม้กับคณะวรรณศาสตร์งานที่พระองค์ท่านทรงทำรวบรวมไว้ทั้งหมดเป็น9 ทฤษฎีใหม่ไล่ไปจนถึงทะเลเลยครับก็ไม่ขออนุญาตไม่มีเวลาลงรายละเอียดครับเรื่องคนก็เช่นกันเรื่องป่าก็เช่นกันเรื่องน้ำก็เช่นกันเรื่องดินมันมีรายละเอียดมากมายล้วนมันมีคำอยู่คำหนึ่งท่านพูดผมประทับใจมากเลยบรรพบุรุษท่านทำไว้ดีแล้วไม่งั้นท่านอยู่กันมา 4,000 ปีไม่ได้หรอกถ้าความรู้ที่พวกเราไปเรียนมาจากฝรั่งถ้าชี้หน้าผมเนี่ยชี้หน้าพวกผมเนี่ยพวกเราศรัทธาฝรั่งมากจนเกินไปถ้าความรู้ของบรรพบุรุษท่านไม่ดีไม่อยู่มานานถึง 4,000 ปีเราไปเรียนแบบฝรั่งได้ไม่ถึง100 ปีแทบไม่เหลืออะไรเลยเพราะนั้นหลักเรื่อง diversify และเรื่องความเคารพภูมิปัญญาของบรรพบุรุษท่านใช้คำว่าท่านทำบรรพบุรุษท่านทำไว้ดีแล้วพอเราไปที่นิวซีแลนด์เขาจัดตั้งกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ IPCC ไปแนะนำเขาไปจัดตั้งกลุ่มชื่อว่า IRN I มาจาก Indigenous ก็แปลว่าภูมิปัญญาบรรพบุรุษเหมือนกันเลย R ก็คือ Research คือไปค้นหาความรู้ของภูมิปัญญาเนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่น80นู่นหลายคนเลยเกี่ยวภูมิปัญญาของบรรพบุรุษก็ IRN Indigenous Research Network นี่คือข้อเสนอจาก IPCC ก็รัฐบาลนิวซีแลนด์รับปุ๊บแล้วตั้งงบประมาณให้เลยแล้วเขาก็เชิญเราไปร่วมมือเราจะมีศูนย์ฝึกเศรษฐกิจพอเพียงไปตั้งไว้นี่ที่นิวซีแลนด์ในความร่วมมือกับ IRN เนี่ยครับก็นัดกันเขาจะมาเยี่ยมเราก่อน14 15 16 15 16 17 มีนาคมเนี่ยวันเกิดผมเนี่ยเครือข่ายคนนิวซีแลนด์นี่ก็จะมาเยี่ยมเราก่อนแล้วเราก็จะให้มาดูก่อนว่าเราทำศูนย์ฝึกไงแล้วก็จะยกทีมไปช่วยเขาที่นู่นแล้วก็จะค่อยๆขยายไปตอนนี้มันมีประมาณ17 ประเทศซึ่งแน่นอนปัญหาเดียวกันเลยคือปัญหาโลกเดือดที่เขาวิตกกังวลกันก็ขออนุญาตจะใช้เวลาเยอะเกินไปนิดขออภัยครับจริงๆเราได้ฟังประเด็นเริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายทางนะครับหลังจากว่าเราทราบแล้วว่าปัญหาวันนี้คืบคลานเข้ามาปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือโลกเดือดวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ไกลตัวของเราอีกต่อไปและสิ่งสำคัญก็คือวันนี้เราต้องเลิกรอนะครับแล้วก็ลงมือทำอาจารย์ผมขอ1 นาทีย้ำอีกนิดกลัวลืมครับฟังจากรุ่นใหญ่เนี่ยรุ่น80บ่อจานที่เห็นน้ำท่วมมังคุดไม่ตายนะทุเรียนนี่เสียหายแน่เลยแต่ถ้าเราทำทุเรียนอย่างเดียวลืมมังคุดลืมพืชอื่นๆเนี่ยหลักเศรษฐศาสตร์พวกผมเรียนมานะเขาเรียก diversify กระจายความเสี่ยงถ้ามีมังคุดด้วยทุเรียนอาจจะเจอน้ำท่วมแล้วไม่มีผลผิดแต่มังคุดได้นะครับน้ำท่วมเนี่ยดีด้วยอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งคนที่เนี่ยรู้ดีอยู่แล้วไม่ต้องมาสอนแต่หลักอันนี้ต่างหากแหละที่เราเริ่มลืมไปแล้วก็ไปตาโตโค่นทิ้งแล้วก็ไปปลูกไอ้ที่แพงๆและอีกไม่นานก็เจ๊งสละไม่มีทางราคาตกนี่อาจารย์แกบอกผมแล้วตกไหมครับอันนี้ก็ยังไงก็ตกเพราะว่าหลักเบสิกของเศรษฐศาสตร์ทุเรียนเดี๋ยวก็ตกใครเฮโลโลกันปลูกอย่าไปเชื่อนะไม่มีหรอกครับซัพพลายดีมานทิศกฎของโลกข้อนี้นะยังแม่นยำอยู่นะครับถ้าแห่กันปลูกทั้งโลกชาติอื่นเขาก็ปลูกเป็นแล้วนะครับไม่ใช่เขาไม่เป็นนะครับถ้าแห่กันปลูกทั้งโลกยังไงก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องกระจายความเสี่ยงก็อยากจะย้ำเรื่องนี้ไว้ด้วยนอกจากเรื่องการจัดการน้ำแล้วครับเพราะนั้นต้องไม่ทิ้งเรื่องของความหลากหลายนะครับทีนี้เราฟังแล้วว่าประเด็นของโลกเดือดมายังไงเราฟังแล้วว่าแนวทางในการที่จะหาทางออกตรงนี้เราเริ่มทำยังไงทีนี้มาลองดูบทบาทของโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ของเรานะครับในภาคประชาชนกับปรมาจารย์ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์เจริญของเรานะครับซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิกสิกรรมประธานครับเป็นประธานคณะทำงานลุ่มน้ำวังตโนดนะครับผมเกือบจะเรียกท่านผิดนะครับอาจารย์เจริญข้ามวอร์ดกับวงการในเรื่องนี้มานานแล้วก็วันนี้ครับท่านก็เป็นการนำในเรื่องของกระบวนการในการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะยิ่งในภาพรวมนะครับของภาคตะวันออกของเราแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในวันนี้จันทบุรีเองก็เป็นพื้นที่หลักในการที่จะส่งต่อแหล่งน้ำเหล่านี้นะครับกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆแต่ในขณะเดียวกันพวกเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยวันนี้เรามาฟังครับอาจารย์ครับในเรื่องของการทำงานของคณะทำงานลุ่มน้ำกับภาพรวมของสถานการณ์น้ำในจังหวัดจันทบุรีเรามีมากพอที่จะแบ่งปันไปถึง EC ได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเรียนเชิญท่านอาจารย์เจริญครับครับก็กราบเรียนท่านวิทยากรทุกท่านนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราเป็นวันหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะภูมิใจมากผมไม่คิดว่าผมจะได้มานั่งคุยกับท่านผู้อาวุโสที่มีความรอบรู้เพราะฉะนั้นก็ต้องชื่นชมการจัดงานที่นี่นะครับที่สามารถที่จะสร้างองค์ความรู้ให้กับพวกเราได้อย่างดีผมอยากจะเรียนท่านอาจารย์ยักษ์ผมพูดง่ายๆดีกว่าครับ ท่านบอกว่าคนจันทร์เนี่ยรู้สึกจะเป็นคนที่ดื้อผมว่าเราก็เป็นของเราอย่างนี้ครับนอกจากจะดื้อแล้วเนี่ยเราก็เป็นนักต่อสู้อะไรที่มันแพงเราก็ปลูกอะไรที่ถูกเราก็โค่นมันไปเราก็ทำกันอย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกแบบผสมผสานโบราณมีหลายอย่างแล้วปลูกแบบกันเหนียวคือหมายความว่าลดอัตราการเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ถนนทุกสายไม่ต้องมาพูดเลยครับมันวิ่งไปหาทุเรียนกันหมดอะสมัยหนึ่งปลูกยางในสวนทุเรียนตอนนั้นยางแพงเราก็ปลูกยางในสวนทุเรียนก็ด้อยไปสละที่อาจารย์ประโมทพูดเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นต้นแบบอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรามองแล้วว่าไอการปลูกพืชเชิงเดี่ยวณปัจจุบันเนี่ยนะคือตอนนี้มันปลูกเชิงเดียวหมดนะครับท่านการทำสวนในปัจจุบันนี่ไม่เหมือนก่อนเพราะฉะนั้นอัตราความเสี่ยงอย่างที่ท่านพยายามที่จะพูดถึงเนี่ยคนจันทร์คนดื้อไปพูดให้เขาฟังเขาไม่เชื่อหรอกครับแล้วไปเจอแล้วเขาก็แกล้งเขาเองคือเอากันง่ายๆว่าเราเองเนี่ยอยู่ในสภาวะที่มันต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในการที่เราต่อสู้เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความสำเร็จทั้งหลายแหล่เนี่ยเราได้ตระหนักในเรื่องนี้กันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราณปัจจุบันเนี่ยพวกผมก็มาถามว่าอาจารย์
ผมมีสวนยางนะครับมีสวนยางสวนยางนานะฮะก็ไปเห็นรูปที่ในหลวงท่านปลูกยางต้นสวยเราเอามั่งนะครับเขาก็มาบอกว่าผมเนี่ยคงจะมีอาการบ้าเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์เป็นผมปลูกไป40 กว่าไร่ในเนื้อที่ของตัวเองด้วยเจตนาที่ต้องการจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเพราะเราเองเนี่ยเราคงมองแค่เฉพาะหน้าตรงนี้อย่างเดียวคงไม่ได้ณปัจจุบันนี่ก็เป็นเหลืออยู่แห่งเดียวเพราะว่าไอ้ข้างๆนี่เขาก็ระดมโค่นกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับไปเป็นแบบเก่าเนี่ยค่อนข้างจะยากนี่ถามว่าเราจะมาอยู่แบบเก่าหรือเราจะมาอยู่แบบใหม่เราจะประยุกต์ยังไงก็กลับมาที่ท่านอาจารย์เสรีท่านบอกว่าอะไรปี70นะน้ำมันคงจะวิกฤตแล้วเราจะยังไงเพราะว่ามันเป็นคำทำนายที่ดีมากโดยเฉพาะเรากำลังมาพูดเรื่องของอนาคตเรามาพูดกันถึงเรื่องลมฟ้าอากาศไอ้บางทีข้อมูลทางลมฟ้าอากาศเนี่ยก็ทำให้เรานี่ประสาทนะเพราะว่าเดี๋ยวทางนู้นก็เตือนเดี๋ยวทางนี้ก็เตือนจริงๆแล้วนะฮะเราเองเนี่ยผมว่าเขาเตือนเราเนี่ยดีนะมันทำให้เราต้องเตรียมตัวไงเตรียมพร้อมถ้ามันไม่เกิดมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรอย่างเอนิโยที่ท่านว่ามาเนี่ยพวกเราเองเนี่ยก็ฟังแล้วก็โอ้นี่มันน้ำมันจะพอหรือเปล่านี่หน้าฝนแรงที่แล้วหน้าฝนที่แล้วเนี่ยจนกระทั่งถึงเดือนกันยานี่มันจะออกพรรษานะแต่ปรากฏว่าน้ำไม่ค่อยจะมีถ้ามันจะแย่เราก็ดูตัวเลขของฝ่ายชลประทานที่เขาพยายามแจ้งว่าน้ำในอ่างของเรานี่มันมีเหลืออยู่เท่าไหร่เราก็ใจหายใจคว่ำแต่ปรากฏว่ามันเกิดพิสดารก็คือหลังจากปลายเดือนกันยามั้งนะประมาณ26 กันยาเป็นต้นไปเนี่ยมันฝนตกอุตลุดตกอย่างชนิดที่เรียกว่าเราไม่คิดว่ามันจะตกจนกระทั่งอ่างเต็มนะอ่างน้ำบ้านเรานี่เต็มทุกอ่างมันก็เลยเกิดความรู้สึกว่านี่ไอ้ที่เราฟังกันมานี่มันหลอกเรามั้งเนี่ยอาจารย์เสรีจะหลอกเราอีกเปล่าไม่รู้เนี่ยใช่ไหมฮะเพราะว่าปี70ใช่ไหมทีนี้ไอ้เราเองเนี่ยผมอยากจะกล่าวเรียนอย่างนี้ก็ว่าเราอย่าไปคิดว่าใครหลอกใครเลยดีกว่าตรงกันข้ามข้อมูลเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักครับว่าเราเนี่ยมีความพร้อมหรือเปล่าในการที่จะเจอกับสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแน่นอนเปลี่ยนแปลงแน่แล้วรวดเร็วด้วยแล้วก็ไม่รู้มันจะมายังไงนะครับเมื่อกี้ฟังท่านไพฑูรย์ท่านบอกว่าทางใต้ฝนตกหนักนะตกหนักเพราะฉะนั้นไอ้สภาพอากาศที่มันรวนเรมันแปรปรวนเนี่ยมันต้องหมายความว่ามันปรวนแปรแต่เราเองก็ต้องแก้ให้ได้ถ้าเราแก้ได้เราก็เอาตัวรอดถ้าเอาแก้ไม่ได้เนี่ยไม่มีทางหรอกครับแล้วเมื่อกี้เนี่ยท่านอาจารย์ยักษ์ท่านก็พูดถึงว่าเราแก้คนเดียวแก้ไม่ได้ประเทศไทยเราแก้ประเทศอื่นไม่แก้มันก็ไปไม่รอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพอย่างนี้ครับมันก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วบ้านเรานี่มันจะรอดหรือเปล่าเมืองจันทร์ฝน8 แดด 4คุยกันมานานแล้วผมอยากจะกราบเรียนว่าไม่น่าเชื่อนะปี2566เนี่ยปริมาณน้ำฝนเนี่ย 3,000 กว่ามิลนะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยของเรา 2,009 แต่ปีที่แล้วที่เอนิโยที่เรากลัวกันเนี่ยปรากฏว่าปริมาณน้ำฝนนี่มาเร็วมาแรงในช่วงสั้นๆทำให้น้ำเนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำฝนเนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจว่าเราเนี่ยมีน้ำฝนเยอะ
ไว้เมืองจันทร์ฝนอันดับ3ของประเทศไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำฝนแต่เรากลัวเรื่องการที่จะเก็บน้ำฝนเอาไว้ใช้ต่างหากครับผมเคยพูดชนิดที่ทำให้คนเขาอาจจะไม่เคยจะชอบก็คือว่าเมืองจันทร์เนี่ยเราไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหรอกครับแต่เรามีปัญหาเรื่องการจะเก็บน้ำไว้ใช้สรุปง่ายๆดีกว่าเราไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนหรือเรียกว่าอ่างเอาไว้ใช้อย่างพอเพียงเพราะฉะนั้นน้ำที่มีอยู่มันก็ไหลลงทะเลไอ้ที่ท่วมมันก็ไปหมดนะไปทั้งเรื่องคุณภาพดินที่ท่านว่าแล้วก็ไปทั้งเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงน้ำหลากเพราะเราพูดเรื่องน้ำในสังคมน้ำเนี่ยมันมีอยู่3เรื่องใหญ่ๆครับแล้วก็บวกไปอีก3เรื่องใหญ่ก็คือน้ำท่วมน้ำแล้งคุณภาพน้ำแล้วก็การกัดเซาะอะไรต่างๆนานาซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นท้ายๆเพราะเราก็พูดถึงเรื่องน้ำแรงน้ำท่วมแล้วก็น้ำไม่ได้เรื่องแค่นั้นเองเป็นหลักวนกลับมาถึงว่าแล้วบ้านเราเนี่ยจะทำยังไงผมอยากจะกราบเรียนอย่างหนึ่งว่าความโชคดีของพวกเราเนี่ยมันมีมากนะครับเราเองมีผู้นำที่ดีเดี๋ยว2ท่านที่จะกล่าวจากผมไปเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการที่ช่วยทำให้เกิดความมั่นคงเกิดความเตรียมตัวในการที่จะรับสภาพนะครับครับกลับมาถึงว่าแล้วเมืองจันทร์เนี่ยน้ำมันยังไงโดยปกตินะครับอยากจะกราบเรียนว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แปลกๆแม้ว่าน้ำมันจะเต็มอ่างแต่อัตราการระเหยเนี่ยสูงมากความร้อนอย่างที่โลกร้อนโลกอะไรเนี่ยมันร้อนนะน้ำมันก็ระเหยเร็วแล้วแรงความชื้นในดินเนี่ยน้อยลงอย่างรวดเร็วน้ำแห้งเร็วเพราะฉะนั้นไอ้การที่เรามีน้ำเก็บตุนเอาไว้ในอ่างเนี่ยมันก็มีอัตราการระเหยเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นถ้าความคิดตอนนี้นะครับข้อมูลมันเป็นอย่างนี้มีข้อมูลหนึ่งบอกว่าปีนี้ฝนจะมาเร็วแต่มีอีกข้อมูลหนึ่งสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์สุรีก็บอกว่าปีนี้ฝนอาจจะล่าไปอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรเราคิดว่าฝนล่าดีกว่าฝนมาเร็วเพราะว่าอะไรครับการที่เราคิดว่าฝนล่ามาน่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องคิดก็เพื่อให้เราเตรียมการไงถ้ามันมาเร็วก็ไม่เป็นไรก็ดีถ้ามันมาล่าเราบอกว่าเอ้ยปีนี้ฝนมาเร็วเราบริหารน้ำในสวนเราในบริหารน้ำในลุ่มเราเนี่ยเราสบายประมาทแล้วถ้ามันเกิดมาล่าล่ะน้ำไม่พอแล้วจะทำยังไงเพราะความแรงเนี่ยอยากจะกราบเรียนว่าไอ้ความร้อนที่เพิ่มขึ้นแม้กระทั่งใบทุเรียนยังไหม้เลยนะครับและอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนเป็นร้อนขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบแน่นอนต่อสภาพการผลิตผลของผลไม้เราจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยเรามามองกันว่าดีไม่ดีเราอาจจะต้องพ่นน้ำให้ใบทุเรียนมันชุ่มชื้นเพื่อปรับอุณหภูมิให้มันพอจะไปได้ตามสภาพของมันหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อร้อนเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนครับผลผลิตในการที่เราจะเกิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับผมอยากจะกราบเรียนว่าถ้าจะพูดกันเรื่องน้ำมันมีรายละเอียดมากแล้วเรื่องน้ำเนี่ยมันมีอยู่2ความคิดแค่นั้นแหละครับความคิดแรกก็คือว่าน้ำในลุ่มใดในจันทบุรีเนี่ยมันมีอยู่หลายลุ่มน้
เป็นลุ่มน้ำระดับสาขาเนี่ยมีหลายลุ่มน้ำแต่ละลุ่มน้ำเนี่ยก็ต้องดูว่าในสภาพน้ำลุ่มน้ำของตัวเองเนี่ยศักยภาพของมันที่จะดูแลพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมันพอปะถ้ามันไม่พอเราจะทำยังไงถ้ามันพอเราจะจัดการยังไงอันนั้นคือภายในลุ่มน้ำของตัวเองกับอีกความคิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงระบบน้ำในจังหวัดเป็นเครือข่ายเดียวกันเนี่ยเอาบริเวณที่มันมีน้ำมากพอไปช่วยเหลือบริเวณที่น้ำขาดแคลนเป็นระบบโครงข่ายน้ำเป็นเรื่องที่น่าคิดผมอยากจะกราบเรียนว่าผมยกตัวอย่างวังตะโนดตอนนี้เรามีอยู่3 อ่างเหลืออยู่อ่างซึ่งก็จะต้องอาศัยแรงผลักดันของทุกท่านโดยเฉพาะเนี่ยคนนั่งข้างๆผมเนี่ยนะครับแล้วก็ทุกท่านช่วยกันก็คืออ่างเก็บน้ำวังตะโนดยังไม่ได้สร้างแล้วผมก็ไปตระหนักถึงคำพูดของท่านอาจารย์เสรีว่า70เนี่ยหนักแล้ว70ไปเนี่ยมันหนักทั้งนั้นนะครับรับรองเมื่อมันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยการสร้างแหล่งน้ำให้เกิดขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงมีปัญหามากมายเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างได้แต่ทำไมมันถึงสร้างไม่ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวท่านต้องตอบถ้าท่านไม่ตอบเนี่ยกลับบ้านไม่ได้ครับเราอยากจะกราบเรียนทุกท่านโดยเฉพาะท่านอดีตท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะผมสนิทกับท่านเคยไปกราบเรียนถึงท่านที่ทำงานที่กระทรวงเราก็รู้ว่าน้ำเนี่ยมันไม่พอแต่ทำไมเวลาจะสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยทำไมมันถึงยากเย็นเข็ญใจมันมีกระบวนการค้านในเรื่องของการสร้างแหล่งน้ำจากหน่วยงานไหนก็แล้วแต่หรือองค์กรภาคเอกชนไหนก็แล้วแต่ผมไม่ทราบว่าเราได้มองภาพรวมของทั้งประเทศหรือเปล่าเรามองแต่เฉพาะไอ้ส่วนนั้นหรือเปล่าเราทำไมเราไม่มามองว่าระบบน้ำเนี่ยตรงไหนที่สามารถที่จะเป็นแทงน้ำได้เนี่ยมันต้องเสริมให้มันเป็นแทงน้ำที่แท้จริงจันทบุรีระยองเนี่ยนะครับเป็นแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำท่าหรือน้ำฝนมากที่สุดไม่นับละนองซึ่งมันอยู่ไกลไปแล้วปรากฏว่าของเราเนี่ยน้ำมีเยอะแต่เราก็ไหลลงทะเลผมยกตัวอย่างวังตะโนดเนี่ยน้ำมีปีละ1,000 ล้านอ๋อครับขอบคุณมากนี่คือภาพน้ำในจันทบุรีข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลที่ต้องขอบคุณทางชลประทานจังหวัดนะครับที่ให้ข้อมูลว่าจันทบุรีเนี่ยเรามีโครงการอะไรบ้างมีแหล่งน้ำอะไรบ้างที่สร้างเสร็จแล้วมีอะไรบ้างที่กำลังดำเนินการอยู่กำลังก่อสร้างและมีอะไรบ้างที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับข้อมูลที่ท่านเห็นอยู่นี้จะอธิบายได้เสร็จไอ้ตัวแดงๆเนี่ยนะครับยังไม่สามารถที่จะดำเนินการข้างล่างเนี่ยข้างหลังผมนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขง่ายๆของทางชลประทานที่ดำเนินการอยู่ที่จะชี้แจงว่าถ้าเราสามารถสร้างได้หมดตามนี้นี่ไอ้ปี70เนี่ยผมว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอ่างไม่ได้สร้างเพียงวันเดียวนะสร้างทิ้ง5 ปีกว่าจะได้สร้างเนี่ยต้องปีถ้าจะทันปี70นี่มันต้องสร้างมาก่อนแล้วครับทีนี้
จังหวัดจันทบุรีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะชนประทานที่มีแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่สำคัญก็มาจากการพลังงานด้วย การพลังงานเรามีอ่างอยู่2 อ่างที่ชัดๆก็คืออ่างพลวงกับอ่างคิริธานที่เกี่ยวข้องกับเราแต่อ่างพลวงก็มีอ่างทุ่งเพลนเข้ามาเป็นตัวเสริมจากข้างบนอันนั้นเป็นเรื่องการผลิตไฟฟ้าน้ำที่อ่างข้างบนนั้นก็ไหลลงมารวมกันที่อ่างพลวงเพราะฉะนั้นบริหารอ่างพลวงบริหารอ่างคิริธานเนี่ยมันต้องบริหารร่วมกันกับของชนประทานมันจึงจะสามารถเคลียร์กันได้ทีนี้ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะว่าขณะนี้เนี่ยขอให้ท่านมีความสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าที่การพลังงานเนี่ยเขากำลังที่จะเสริมให้มีอ่างเพิ่มขึ้นได้รับงบเข้ามาเสริมเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะกับลุ่มแม่น้ำจันทร์นะเพื่อที่จะสร้างให้เกิดความมั่นคงเรื่องของน้ำทีนี้มันเป็นเรื่องอย่างนี้ครับคือว่าจริงๆเนี่ยถ้าเรามาพูดกันเนี่ยรายละเอียดมันเยอะเอากันว่าถ้าเราใช้ระบบ2 ระบบดูแลกันก็คือ1ดูแลในลุ่มน้ำ2ดูแลระบบโครงเครือข่ายผมมั่นใจว่าจันทบุรีเนี่ยจะเดินไปสู่ความมั่นคงในเรื่องน้ำได้เรียกว่าณขณะนี้น่าจะเกือบเพียงพอแล้วถ้าสร้างได้ทั้งหมดใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าสร้างได้ทั้งหมดนี่สบายเลยครับครับทีนี้มันยังอิลึกกึกกักกันอยู่เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวต้องมีจำเลยมาท่านซัดได้เต็มที่เลยเนี่ยครับขอบคุณมากนะขอบคุณครับครับผมอันนี้ก็จะเป็นให้เห็นนะครับว่าตอนนี้ในส่วนของศักยภาพและความต้องการของเรายังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในอันดับนี้ครับเพราะว่าถ้าอาจารย์เจริญได้กรุณาเปิดตรงนี้แล้วนะฮะผมขออนุญาตเดี๋ยวอีกนิดเมื่อกี้ท่านถามถึงเรื่องของ EC ครับEC เลยครับผมว่าเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันแบบที่ท่านอาจารย์เสรีกล่าวครับอันนี้ยาวใช่ไหมครับอาจารย์ยาวเหมือนกันยาวเหมือนกันครับ EEC เนี่ยเอาน้ำจากเราเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการอยากจะเห็นก็คือให้ EEC ร่วมผลักดันในเรื่องอ่างวังตะโนดให้ได้ครับถ้าไม่ร่วมผลักดันเนี่ยมันก็มีโจทย์อยู่อันหนึ่งว่าน้ำจากวังตะโนดเนี่ยไป EEC นะครับถ้าไม่ร่วมผลักดันดีไม่ดีเดี๋ยวเไม่ได้ใช่ไหมเกิดไม่ได้ขึ้นมาอย่ามาหาว่าเราใจดำครับอันนี้เราไม่ได้ขู่นะฮะเราไม่ได้ขู่เราบอกให้ฟังไม่ได้ขู่เราพูดแบบฉันมิตรครับผมนะครับท่านนะท่านไงท่านต้องช่วยนะเรื่องวังตะโนดเนี่ยนะครับผมได้ไปส่งหนังสือให้ท่านสมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรีสมัยที่ท่านมาเปิดงานที่อ่างปะแกดนะครับผมมอบให้ท่านไปตั้งแต่สมัยท่านเป็นรัฐมนตรีตอนนี้ท่านไม่ได้เป็นยังไงก็ฝากอยู่ด้วยนะครับถ้าโดยศักยภาพของท่านนะครับเราเชื่อมั่นว่าวังตะโนดเกิดได้แน่นอนแต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่เท่านั้นเองขอบคุณครับตอนนี้อาจารย์เจริญโยนลูกให้นะครับท่านไพฑูรย์เก่งการช่างนะครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรแห่งน้ำแห่งชาติพี่ไก่ของผมเองนะขออนุญาตนะครับพี่ตรงนี้ครับได้รับลูกมาแล้วครับพี่ไก่ครับมีคำตอบในเบื้องต้นให้เราไหมว่าอันนี้ในภาพรวมของภาครัฐนะครับพี่ว่าในลักษณะของแผนในเรื่องของการที่จะดูแลนะครับในภาคตะวันออกโดยเฉพาะยิ่งตรงนี้เราจะมีแนวทางหรือว่าทางภาครัฐเองมีแนวนโยบายยังไงในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับเรียนเชิญเลยครับครับข้อหนึ่งก็ต้องขอบคุณคนจันทบุรีจริงๆผมเป็นหนี้คนจันทบุรีมากวันนี้ที่ผมมาเป็นรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับถ้าผมไม่มีคนจันทร์คนหนึ่งที่สนับสนุนผมนะครับผมคงไม่ได้ยืนตรงนี้นะครับพี่ธีระนะครับเป็นคนบอกอาจารย์ยักษ์ว่าให้ผมไปเป็นผู้เชี่ยวชาญไปอยู่ศูนย์ภูฟ้าซึ่งถ้าผมไม่ได้พี่สนับสนุนถ้าอาจารย์ที่สนับสนุนผมก็คงไม่ได้มาเป็นอยู่ตรงจุดนี้อันนี้วันนั้นที่พี่ธีระโทรไปหาบอกพอไก่ช่วยมาเป็นวิทยากรให้หน่อยผมก็บอกได้เลยครับพี่แต่ผมไม่รู้เลยนะครับว่าเขาเชิญ
อาจารย์ยักษ์เชิญอาจารย์เสรีเชิญท่านอาจารย์เจริญหรืออาจารย์นายกโจ้ถ้าผมรู้ผมจะไม่รับเชิญพี่เพราะท่านแต่ละท่านเป็นครูผมทั้งนั้นโดยเฉพาะท่านอาจารย์ยักษ์ก่อนมาอยู่ที่จันทบุรีผมมาอยู่ที่จันทบุรี3 ตุลาคม 57ผมไม่รู้ว่าเมืองจันทร์เป็นอย่างไรแต่ผมรู้ว่าฝนตกหนักแต่ผมทำงานกองพระมริเป็นผอ.กองพระมริกรมชลประทานมา11 ปีประมาณสักเดือนธันวาคมท่านผู้ว่าสามารถบอกขอเชิญประชุมที่จังหวัดจันทบุรีว่าจะประกาศภาวะน้ำแล้งภัยแล้งเพื่อที่จะใช้เงินที่ผมก็งงมันเขียวไปหมดทั้งจังหวัดทำไมจึงประกาศน้ำแล้งประกาศปภ.นะครับท่านปภ.จะรู้ดีเฮ้ยทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่จันทบุรีมันอายเขามันฝนตกหนักขนาดนี้ยังประกาศก็เพิ่งรู้ว่าจะต้องสูบน้ำจากเขื่อนพวงขึ้นไปช่วยชาวบ้านที่อยู่ตอนบนจะต้องใช้ค่าไฟถึงจังหวัดก็เลยเห็นกลับมานั่งทบทวนผมเคยอยู่กองมาของการว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองจันทบุรีเมืองที่มีฝนตกหนักมากแล้วทำไมต้องขาดแคลนน้ำทำไมต้องประกาศภัยแล้งผมก็มาไล่ดูว่ามันมีทั้งหมด9 ลุ่มน้ำย่อยเป็นลักษณะเป็นภูเขาเป็นเหมือนกระทะคว่ำอะครับผมแล้วพอฝนตกลงมาก็กระจายลงไปหมดที่เก็บมีน้อยมากติดปัญหาเรื่องป่าเรื่องอุทยานเรื่องต่างๆนี่เราจะเดินอย่างไรกับคนจันทบุรีนะครับผมก็เลยมานั่งคิดว่ามาต้องทำแผนทั้งจังหวัดจันทบุรีคือก่อนหน้านี้ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับธรรมเนียมของชลประทานแล้วกันเวลามีชื่อผอ.คนไหนมาก็จะมาคือต่อว่าคนที่1ของผอ.ชลประทานจันทร์คืออะไรคนที่2 3ผมน่าจะเป็นคนที่ผมบอกไม่ต้องขึ้นชื่อมันต้องเข้าไปเห็นที่ทำงานแล้วคนต้องเห็นว่าแผนแม่บทของจันทบุรีมันคืออะไรบ้างวันนั้นก็เริ่มทำแผนแม่บทที่จันทบุรีว่ามันควรจะมีอ่างตามที่อาจารย์เจริญว่าขออนุญาตภาพต่อไปนิดนึงครับผมมันควรจะมีอ่างมันควรจะมีโครงการมันมีควรระบบกระจายน้ำอย่างไรบ้างสิ่งที่ร่ำเรียนมานะครับผมเรียนนะครับผมก็ยังมีความเห็นว่าในเรื่องของการจัดการด้านวิศวกรรมเนี่ยสามารถที่จะช่วยเราได้ขออนุญาตภาพต่อไปนิดนึงครับผมภาพนี้เดี๋ยวจะขอฉายสุดท้ายนะครับผมคือผมไม่เคยเห็นท้องแม่น้ำวังตะโนดไม่ทราบว่าในนี้ใครเคยเห็นบ้างไหมครับผมไม่เคยคิดว่าแม่น้ำจะแห้งได้ผมมาอยู่จันทบุรีปี58แล้ง59แม่น้ำวังตะโนดหรือคลองวังตะโนดน้ำเป็นทรายหมดเลยไม่มีน้ำเลยต้องไปขุดน้ำจากข้างล่างใช้แบคโฮก็เลยว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันคงที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วต้องเรียนนะครับว่าวันนั้นก็ผุดแผนขึ้นมาว่าต้องเร่งสร้างอ่างที่คือมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวระยะสั้นเราควรที่จะเร่งโครงการอะไรเช่นวันนั้นมันจะต้องคิกออฟที่โครงการพวาใหญ่กับโครงการหางแมวผมไปเจอท่านนายกเดชกับนายกธนงที่พวาที่แก่งหางแมวตอนแรกจะเกิดนี่ครับใครที่ยังไม่เคยเห็นท้องน้ำของแม่น้ำวังตะโนดนี่คือวันนั้นประมาณปี59นะครับช่วงแล้งนะครับไม่เคยคิดว่าจะเป็นแบบนี้ผมไม่เคยนะครับแล้วคิดว่าแล้วคิดดูแล้วชาวสวนจะทำอะไรตรงกลางนั้นจะเป็นโขที่เขาจะไว้สูบน้ำก็เลยมานั่งคิดว่าเราควรที่จะทำอ่างเก็บน้ำพวาใหญ่และอ่างเก็บน้ำของแมวก่อนซึ่งพวกเราหลายๆคนคงรู้ว่าติดเรื่องไม่กี่เรื่องนะครับก็ผลักดันจนเปิดโครงการได้ทั้ง2โครงการแล้วก็กลับไปที่ขออนุญาตไปภาพต่อไปครับผมเมื่อวังตะโนดสมบูรณ์แล้วจะไปเป็นอย่างไรนะครับไอ้นี่คือเหตุการณ์ที่อ่างเก็บน้ำคลองสันทรายมีเหตุการณ์ที่พี่น้องที่คลองสันทรายนะครับกำลังทะเลาะกับข้างล่างที่อยู่ข้างท้ายท่านกำนันน่าจะพอทราบดีว่าข้างล่างก็ต้องการน้ำข้างบนก็บอกไม่ได้เป็นการผมเรียกว่าชักเขย่อน้ำผมต้องไปยกมือไหว้คนประมาณ100 คนนะครับว่าขอให้ทุกคนหลับตาแล้วมองหน้ากันทุกคนเป็นชาวสวนด้วยกันหมดไหมเป็นคนจันทร์ด้วยกันหมดไหมเป็นแล้วถ้าเราแย่งกันอย่างเงี้ยคนข้างบนได้คนข้างล่างไม่ได้คนข้างล่างได้คนข้างบนไม่ได้เราจะอยู่ยังไงผมก็ตัดสินใจว่ากั้นคลองสันทรายเป็นขั้นบันไดแล้วก็สูบน้ำให้คนข้างบนแล้วปล่อยน้ำให้คนข้างล่างต่อขอภาพต่อไปครับผมแล้วในระหว่างเขื่อนพวงกับเขื่อนสันทรายเนี่ยก็จะมีนี่ครับที่วังตะโนดนี่ก็เป็นพวกสหายผู้ก่อการนะครับโดยเฉพาะพี่ไวกูลของเรานะครับขออนุญาตต่อครับครับต่อเลยครับนี่ครับนี่ก็เป็นที่มาของอ่างเก็บน้ำคลองเครือหวายผมทำให้โทษนะครับผมไม่ใช่ผมทำเราทุกคนทำเลยท
ที่ลุ่มน้ำคลองวังตะโนดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราจะฉายภาพท่านจังหวัดยังไงไอ้ที่โป่งน้ำร้อนยังไม่มีอ่างเลยวันนั้นผมก็ไปเริ่มวางโครงการที่อ่างเก็บน้ำคลองเครือหวายผมเรียนนะครับว่าผมเรียนนะครับว่ามันอาจจะเป็นผมทำอะไรกับจันไว้นะมาเป็นผอ.ที่นี่แล้วผมเป็นคนที่ผ่านงานวางการมาก่อนเราก็เริ่มชี้โครงการว่าเราควรทำอ่างเก็บน้ำที่อ่างเก็บน้ำคลองเครือหวายซึ่งวันนี้ดีใจเหมือนที่หลายท่านบอกผมว่าเขากำลังเริ่มจัดซื้อที่ดินและกำลังเริ่มสร้างท่านนายกโจ้บอกว่าแหมผอ.ถ้าได้สัก200 ล้านก็ยังดีพวกอ่างคลองเครือหวายเนี่ยมันจะไหลลงโตนเลสาบไหลลงกัมพูชาหมดซึ่งเราเนี่ยผมตอนนี้ผมไปอยู่สำนักงานทรัพยากรทางชาติต้องทำงานร่วมกับเขาเรียก MRC กัมพูชาเนี่ยโกรธเรามากนะว่าเราทำอ่างตอนบนแล้วเขาไม่ได้ใช้น้ำตอนที่เขาแล้งเนี่ยเขามาขอบอกว่าผอ.ช่วยปล่อยน้ำจากอ่างของพระพุทธเนี่ยผ่านฝายคลองบึงชนางล่างให้เขาหน่อยเปิดให้เขาหน่อยก็ต้องไปบอกเพื่อนที่เคยเป็นผอ.ที่เป็นลูกน้องที่อยู่คลังพระพุทธเนี่ยว่าเปิดน้ำให้ฝั่งกัมพูชาเขาหน่อยซึ่งเรื่องนี้ก็พูดคุยกันใน MRC นะครับผมนี่ก็เป็นที่มาของอ่างเก็บน้ำคลองเครือหวายเขาจะต่อครับขอกลับไปภาพแรกหน่อยครับผมแล้วความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นที่จันทบุรีอย่างไรผมเรียนนะครับว่าภาพฝันผมที่จันทบุรีนะครับผมอยากเห็นอ่างเก็บน้ำสีแดงๆซึ่งวันนี้ก่อสร้างเก็บน้ำได้30 ล้านแล้วอ่างเก็บน้ำคลองหางแมวซึ่งไม่พูดถึงพวาใหญ่และปะแกดนะครับซึ่งพออยู่แล้วหางแมวท่านนายกโจ้ครับที่จะมีท่อสีแดงเราคิดฝันว่าจะลงมาที่สันทรายน้ำจากน้ำคลองแมวมีประมาณ80 ล้านใช้นะผมเรียนตรงๆนะถ้าใช้ที่ลุ่มน้ำวังตะโนดเองนะอย่างมากไม่เกิน40 ล้านผมเนี่ยเอาพนันเป็นเดิมพันกับอาจารย์เจริญได้เลยว่าอาจารย์น้ำจะเหลือเฟืออาจารย์ต้องปล่อยทิ้งอาจารย์ต้องมาขอร้องว่าจะปล่อยทิ้งแล้วจะท่วมข้างล่างอย่างไรก็น้ำจากคลองแมววังตะโนดมี208 ล้านแล้ววันนี้คลองแมวมี80 ล้านเนี่ยเอาลงที่คลองสันทรายซึ่งวันนี้ท่านนายกบอกว่าน่าจะมาลงที่สะท้อนด้วยน่าจะมาลงตรงนู้นตรงนี้ด้วยเดี๋ยวทางชลประทานรับลูกไปแล้วผมก็จะมาขับเคลื่อนต่อว่าระบบที่จะต้องมาลงเติมแม่น้ำจันทร์อย่างไรอ่างเก็บน้ำคลองตาลองซึ่งวันนี้อาจจะติดเรื่องของกฎหมายเรื่องเขตรักษาพันธุ์เรื่องอุทยานก็ว่ากันไปนะครับแล้วมาถึงฝ่ายต่างๆนะครับดูอ่างเก็บน้ำคลองทุ่งเพนต้องเรียนนะครับว่าหลายๆคนที่อยู่จันทบุรีเนี่ยไม่รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยอ่างเก็บน้ำของตัวเองเป็นอย่างไรอ่างเก็บน้ำในฝั่งของคลองแมวนะครับแก่งแมวเนี่ยเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีน้ำเต็มทุกปีเอาง่ายล้นทุกปีแต่อ่างเก็บน้ำเขื่อนพวงเนี่ยนะครับความจุ80 ล้านเนี่ยน้ำต้นทุนเขาจริงเขามีประมาณ20 กว่าล้านเขาต้องอาศัยน้ำเติมจากเขื่อนทุ่งเพนเขื่อนทุ่งเพนเนี่ยเขาเรียกพื้นที่รับน้ำไม่ได้ใหญ่มากนั้นการที่จะผันลงท่อลงมาปั่นไฟเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่เต็มอ่างแล้วเขาจะบริหารจัดการน้ำเขื่อนทุ่งเพนกับเขื่อนคลีธานร่วมกันเดี๋ยวเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักคลีธานนี่คลีธานนี่เป็นเขื่อนที่ปั่นไฟจากน้ำเขาจะปั่นไฟช่วงพีคที่จะไปเสริมพีคของการไฟฟ้าผลิตขายให้กับเอกชนเขาจะมีสัญญาซื้อขายไฟในช่วงตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกราคมกุมภาพันธ์มีนาค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพราะการปล่อยน้ำเขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจากวันละ100,000 200,000 300,000จนมาถึงวันสุดท้ายประมาณเดือนเมษาจะเยอะแต่การใช้น้ำของคนจันทบุรีซึ่งมีปัญหาของปาจันทบุรีทุกทีที่ฝ่ายท่าละม้าฝ่ายวังจะอ้ายเนี่ยมันจะมากขึ้นแล้วลดลงเพราะช่วงที่มันให้ดอกให้อะไรต่างๆที่จะต้องเนี่ยมันก็เลยทำให้แม่น้ำจันในช่วงที่จะเข้าสู่โรงปาโรงสูบของแม่น้ำจันทบุรีมีปัญหาทุกปีเราเคยอยู่แล้วจะต้องมีการที่จะพับฝายท่าละม้าที่จะปล่อยน้ำลงมาจะต้องทำยังไงให้ชาวสวนหยุดเมื่อกี้คุยกับท่านนายกโจ้ว่าถ้าเรารวมท่อน้ำจากแม่น้ำจันนะถ้ามัดรวมกันได้นะใหญ่กว่าแม่น้ำจันอีก 2-3 เท่าแล้ววันนี้ท่านคิดอะไรสิ่งที่อาจารย์ยักษ์ได้กรุณาสอนพวกเราจริงๆต้องมองที่ตัวเองก่อนสวนเนี่ยผมต้องชื่นชมคนจันนะครับว่าในสวนเนี่ยเขามีน้ำอยู่ 3-4 ทางแรกเขามีสูบจากแหล่งธรรมชาติทางที่2เขามีสระเองทางที่3มีน้ำบาดาลที่จะสูบขึ้นมาทางที่4บางที่นะผมไปเห็นในเรื่องของ River Bank นะครับที่ต่างประเทศนะครับจริงๆคนจันทำมาก่อนผมก็เลยเอางานเดินอุโมงค์ที่ท่าใหม่อาจารย์เดินอุโมงค์ถ้าใครเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆจะไม่รู้จักนะครับให้อาจารย์เจริญพาไปนะครับแล้วที่เขามีเลี้ยงปลาดุกและตอนนี้ในอุโมงค์เดินอุโมงค์เนี่ยเป็นการเพิ่มสัมผัสที่จะให้น้ำไหลออกมาในอุโมงค์แล้วสูบน้ำใช้เพราะคนจันทร์เขารู้ครับฝนที่จันทร์มีฝน8 แดด 4
แต่ฝน8เนี่ย8เนี่ยมันไม่หนักทั้ง8เดือนการกระจายตัวของฝนเนี่ยมันจะหนักแค่ 2-3 เดือนมันถ้าไม่มีอ่างเก็บน้ำเมืองจันทร์จะอยู่รอดอย่างไรเราต้องมีสระเก็บน้ำในแต่ละสระสิ่งที่อาจารย์ได้กรุณาสอนก็คือเรื่องของโคกหนองนาเรื่องทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจำเป็นมากที่จันทบุรีเพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำสวนจริงๆผมขายเคมีพันธุ์เกษตรยอดขายผมที่จันทบุรีสูงที่สุดอาจารย์แล้วขายมา20 กว่าปีนะถ้าอาจารย์จะไม่ให้ทำทุเรียนนี่ต้องโกรธกันอาจารย์ คือจริงๆผมไปที่ฝางที่เชียงใหม่สิ่งที่อาจารย์พูดเป็นจริงครับคนที่ฝางเชียงใหม่ปลูกทุเรียนหลังจากปลูกส้มเนี่ยยกเลิกส้มเลยนะครับอาจารย์ธีระที่เราไปยึดสวนส้มมาเขาทำเป็นสวนทุเรียนแล้วเขาพ่นน้ำครับเขาปรับผมจำได้ท่านผู้ว่าสามารถลอยฟ้าบอกผมว่าผอ.ที่จันทบุรีเนี่ยเขาปลูกผลไม้ได้เพราะว่าอุณหภูมิแตกต่างกันระหว่างกลางวันกลางคืนไม่เกิน20 องศาถ้ามันเกินก็ทำอะไรครับพ่นครับตอนนี้ทุเรียนที่ฝางส่งที่จีนใกล้กว่าเราทุเรียนที่มหาสารคามผมไปดูนะทุเรียนทุกที่ผมไปยะลามาเนี่ยแต่ผมยังเชื่อมือคนจันทร์เพราะคนจันทร์สอนว่าถ้าได้ตังค์10 บาทจะต้องให้ทุเรียนกิน3 บาทคนอุตรดิตถ์ได้ตังค์10 บาทให้ทุเรียนกิน1 บาทหรือคนที่อื่นไม่ให้ทุเรียนกินเลยคนยะลาเพราะฉะนั้นการให้ทุเรียนกินก็คือมาซื้อปุ๋ยผมซื้อยาผมอันนี้ไม่ใช่นะครับแต่จะซื้อเครื่องมือเกษตรซื้ออะไรบำรุงคิดดูนะครับว่าและอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าอย่างขลุงเนี่ยเมื่อกี้คุยกับท่านนายกก็วังสับปะรดปีนี้น้ำท่วม5 รอบบางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าอยู่สอนเรื่องของภูมิสังคมขลุงนี่มาจากภาษาชองนะครับแปลว่าที่ท่วมที่ราบน้ำท่วมถ้าใครเป็นคนชองจะต้องไปดูคำว่าขลุงก็เหมือนวาลินชำราบอะครับเพราะฉะนั้นขลุงเขาจึงปลูกมังคุดเป็นส่วนใหญ่ในอดีตแต่วันนี้ด้วยราคาของทุเรียนด้วยการเก็บผลผลิตเรื่องของราคาต่างเนี่ยมันเร็วง่ายสะดวกถ้าท่านจะทำสวนทุเรียนที่ขลุงท่านจะต้องปรับปรุงสวนอย่างไรท่านจะมีคันกั้นน้ำมีร่องน้ำมีอะไรต่างๆท่านต้องมีระบบแล้วผมเรียนนะครับด้วยความเป็นห่วงเมืองจันทร์นะครับผมเคยเป็นคณะกรรมการจัดสรรที่ดินของเมืองจันทร์ผมเห็นการเติบโตของบ้านจัดสรรที่ไปอยู่ในทุ่งรับน้ำที่จันทบุรีเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมเป็นกรรมการนะคุณต้องมีระบบระบายน้ำไม่พอเพราะที่จันทบุรีถึงแม้วันนี้เราจะมีคลองพักดีลำไพแต่เราไม่สามารถห้ามฝนตกฝนฟ้าได้เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างเงี้ยนะครับคนจันทบุรีครับการไปซื้อบ้านในที่ลุ่มแต่ก่อนเมืองจันทร์ชื่ออำเภอบ้านลุ่มนะครับท่านย้ายเมืองจันทบุรีเนี่ย3-4 รอบเพราะแล้งเพราะท่วมนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะไปสร้างบ้านจัดสรรท่านจะไปสร้างบ้านท่านต้องดูทำเลของท่านผมเรียนเลยครับว่าอาชีพทุเรียนเป็นอาชีพที่ยังไงผมเชื่อมีความเชื่อเพราะผมขายปุ๋ยไม่ใช่ครับผมเชื่อมีความเชื่อว่าทุเรียนแต่ละประเทศเขาออกแตกต่างกันในช่วงเวลาคนบริโภคก็จะได้มีทุเรียนทุกปีแล้ววันนี้เทคโนโลยีในการที่จะฟรีซไดร์หรือการที่จะถนอมอาหารหรือถนอมต่างๆมันมีเพิ่มขึ้นมากแล้วบางทีเนี่ยบางประเทศเนี่ยสามารถที่จะทำที่จะกำหนดการปลูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนจันทร์ไปได้แล้วก็เหมือนที่เรียนนะครับว่าเรื่องการมีส่วนร่วมสิ่งที่วันนี้ที่ทำให้คนจันทบุรีเรื่องของระบบส่งน้ำที่เป็นท่อสูบน้ำซึ่งโดยเฉพาะระวังโตนดและที่แม่น้ำจันทร์หลังจากที่มาน้ำจากแก่งแมวพอสมบูรณ์นะครับผมเชื่อว่าการทำระบบสูบน้ำแล้วระบบท่อน้ำดิบที่จันทบุรีทำจนได้รับรางวัลชนะเลิศจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยควรจะมีเมื่อวานอาจารย์เจริญถามไปในลุ่มน้ำผมว่าอย่าทิ้งความสามัคคีความเข้มแข็งการมีส่วนร่วมสำคัญมากนะครับแล้วก็วันนี้สิ่งที่เราเจอคือชาวสวนหน้าใหม่ซึ่งลืมรากเหง้าวัฒนธรรมการจัดการการมีส่วนร่วมคิดแล้วอย่างหนึ่งน้ำเนี่ยตามพรบทรัพยากรน้ำเป็นสาธารณะเป็นของที่ทุกคนควรจะมีสิทธิ์เข้าถึงไม่ใช่มือใครยาวสาวได้สาวเอาเพราะฉะนั้นต้องเรียนฝากคนจันทบุรีนะครับว่าสิ่งที่อยากจะเป็นห่วงก็คือว่าท่านต้องดูที่ของตัวเองก่อนว่าที่ของท่านเป็นอย่างไรถ้าท่านจะทำสวนท่านจะต้องปรับอย่างไรและท่านจะต้องคาดการหรือจะต้องอะไรต่างๆได้แล้วในส่วนของภาครัฐในส่วนของอ่างเก็บน้ำที่อาจจะช้าหรือไม่ช้าผมเรียนเลยครับว่าถ้าเราไม่มีวันที่จะเข้ากระซิบหูกับผู้ใหญ่ได้ผมไปสภาเมื่อวานก็กลับมาจากผมพูดทุกครั้งว่ามันต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งเป็นกฎหมายของรัฐที่จะต้องเขาเรียกว่าเป็น Omnibus Law ที่จะเป็นกฎหมายที่สามารถที่จะทะลุทะลวงที่จะสามารถที่จะทำโครงสร้างพื้นฐานของรัฐได้ท่านรู้ไหมครับว่าประเทศไทยเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องภัยแล้งน้ำท่วมเป็นลำดับ9ของโลกไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ
เราไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรืออะไรต่างๆเราใช้งบประมาณหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลดไอ้พวกนี้ได้ลด climate change เหมือนที่อาจารย์เสรีเตือนเหมือนที่อาจารย์ยักษ์สอนเนี่ยเราก็จะทำให้ประเทศเรามีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับก็นี้ความในใจของลูกผมก็ถือว่าเป็นลูกหลานคนจันทร์นะครับเพราะว่าได้รับโอกาสจากผู้ท่านหลายคนที่สนับสนุนผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ไก่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ในเชิงของนโยบายภาครัฐนะครับก็คิดว่ามาสนับสนุนเราเต็มที่แน่นอนแล้ววันนี้ครับในท้ายส่วนท้ายตรงนี้ครับต้องขออนุญาตครับท่านนายกคณะผู้กิจการของเรานะครับท่านนายกโจ้นะครับเป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับที่ลงมือจริงจังกับเรื่องของกระบวนการในการแก้ไขปัญหาและก็เตรียมการรับมือกับเรื่องของปัญหาน้ำนะครับอย่างต่อเนื่องเสมอมาก็ขออนุญาตเรียนท่านนายกครับให้เล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างครับเรียนเชิญครับท่านครับครับก็ขอบคุณครับกราบเรียนท่านอาจารย์ยักษ์อาจารย์เสรีนะครับท่านอาจารย์เจริญแล้วก็ท่านรองเลขาสทชนะครับท่านผอ.ไพฑูรย์แล้วก็ทุกท่านนะครับเอาสั้นๆนะฮะเพราะเที่ยงกว่าแล้วนะครับคือผมไม่มีอะไรเพราะว่าที่นั่งอยู่เนี่ยระดับมหาภาคหมดเลยผมจุลภาคอยู่คนเดียวนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมคิดภายในจังหวัดของผมนะแล้วผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นจันทบุรีคืออะไรจันทบุรีเมืองเกษตรคิดถึงเรื่องอะไรก็คิดถึงเรื่องน้ำเป็นหลักนะน้ำมีน้ำเสร็จปุ๊บมันไปเรื่องดินนะไปเรื่องดินเสร็จปุ๊บวันนี้มันไปสู้กับอากาศเพราะนั้นวันนี้ดินน้ำอากาศมันมีอยู่3เรื่องสำหรับคนจันทบุรีเพราะนั้นสิ่งที่องค์การมหาส่วนจังหวัดจันทบุรีทำในตอนนี้ก็คือเรื่องน้ำนะฮะงั้นปี22เนี่ยแม่ผมทำสวนน้ำแล้งปี48เนี่ยผมเดินจากเขื่อนคีทานยันตำบลบ่อนะครับ48แล้งจัดเพราะนั้น20ปีมันจะแล้งผลหนักๆนะครับเพราะนั้นท่านอาจารย์เสรีบอกว่าปี70หนักอีกไม่ต้อง70แล้วครับ67เนี่ยแหละครับนะฮะเพราะนั้นตัวนี้ครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้เกษตรกรจันทบุรีเนี่ยทำสวนเขาคิดถึงเรื่องน้ำเพราะนั้นน้ำเนี่ยเราจะทำยังไงวันนี้ระดับมหาภาคก็คือชลประทานเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงก็คือในเรื่องของการสร้างแหล่งน้ำต้นทุนแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ก็ว่ากันไปวันนี้องค์การมหาส่วนจังหวัดเราแค่ในเรื่องของการที่จะทำในเรื่องของระบบย่อยก็คือในเรื่องของระบบก้างปลาว่าวันนี้เราจะเอาน้ำเข้าไปในพื้นที่ได้ยังไงนะครับก็คิดง่ายๆครับคนอิสราเอลเมื่อ50ปีที่แล้วมาดูงานประเทศไทยมาดูโครงการของในหลวงรัชกาลที่9แล้ววันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ทำให้แผ่นดินทะเลทรายประเทศเล็กๆถามทำไมเขาสามารถที่จะเพาะปลูกได้ทำไมเป็นเมืองเกษตรได้ทำไมคนไทยต้องไปประกอบสมาชีพที่ประเทศอิสราเอลแล้วต้องขนกลับมาในช่วงของสงครามโลกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจที่จะเอาทีมงานผมเนี่ยไปดูงานที่อิสราเอลว่าเขาเนี่ยไปต่อยอดยังไงนั่นคือตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาผมทำในเรื่องของชลประทานระบบท่อเนี่ยมานานเพราะฉะนั้นเดิมทีเนี่ยผมใช้ PVC เมื่อก่อนนั้นผมใช้ชลประทานระบบท่อเขาก็บอกว่าผมบ้านะครับผมก็บอกก็ไม่เป็นไรครับผมเอาแค่น้ำไปถึงสวนผมให้ได้แล้วกันนะครับไอ้สวนผมคือน้ำกลุ่มเกษตรกรที่เขาร้องขอมาผมบอกไม่เป็นไรนะครับจนทุกวันนี้ผมเปลี่ยนจากท่อ PVC เป็นท่อ HDPE หมดแล้วนะครับเพราะนั้นตั้งเล็กใหญ่ตั้งแต่ทำการลักน้ำใช้เครื่องสูบน้ำวันนี้ผมบอกองค์การมหาส่วนจังหวัดจันทบุรีทำงานผิดหน้าที่ก็ถามทำไมเขาบอกว่าก็ผมสูบน้ำขึ้นเขาถามบ้าเปล่าผมถามว่าก็บ้าอีกแล้วครับก็มันแล้งไม่ดูดน้ำขึ้นเขาแล้วจะน้ำที่ไหนมาล่ะใช่ไหมครับแต่ถามว่าวันนี้ถ้าท่านกรมชลประทานท่านรองเลขาถ้าสร้างอ่างเก็บน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับผมทำการลักน้ำอย่างเดียวอย่างที่ยกตัวอย่างให้เรื่องแก่งหางแมวเนี่ยก็ทำการลักน้ำที่แรกจะต้องผ่านเขตป่าชลประทานเปลี่ยนระบบแล้วครับไปเดินตามทางหลวงก็ไม่ต้องไปขออนุญาตเขตป่าก็ขออีกเส้นฮะไปทิศตะวันออกลงอ่างกระท้อนล้นเสร็จปุ๊บเข้ามาฝายประตูน้ำเทศบาลจันเขมก็ลงสู่แม่น้ำจันมันก็เข้าสู่แม่น้ำจันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้องค์การมหาส่วนจังหวัดเราก็มองเรื่องนี้นะครับก็กราบเรียนว่าน้ำมันคือปัจจัยสำคัญวันนี้เราใช้ที่พูดเนี่ยเราพูดแต่ใช้อย่างเดียวแต่เราไม่เคยคิดที่จะสร้างแหล่งน้ำเพราะนั้นแหล่งน้ำที่ดีสุดก็คือป่าเพราะนั้นวันนี้ผมกำลังรณรงค์ในเรื่องของการปลูกต้นไม้และต้นตะเคียนเนี่ย500,000 ต้นตะเคียนก็ได้ยางนาก็ได้ถามทำไมต้อง500,000 ต้นโถ500 ต้นยังไม่อยากจะปลูกกันเลยนะครับเพราะนั้นแต่ว่าผมก็รณรงค์ผมก็ปลูกไปผมเริ่มดีเดย์ตั้งแต่วันที่28 ธันวาคมปี66ถามทำไมต้องใช้วันที่28 ธันวาคม
วันที่ 28 ธันวาคมเนี่ยเป็นวันปราบดาพิเศษของสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชแล้วสมเด็จเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรงต่อเรือ500 ลำเอาคน 5,000 คนไปกู้กรุงศรีอยุธยาเพราะนั้นผมก็เลยใช้ 500,000 นะครับตรงเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่านั่งฟังอาจารย์ยักษ์คุยไปคุยมาฟังอาจารย์ก็ว่าจะให้ท่านอาจารย์ยักษ์เนี่ยที่จะบอกยกมือบอกไปมาบเอื้องกันเยอะผมยังไม่เคยไปฮะนี่ผมน่าจะรบกวนท่านอาจารย์ยักษ์จัดหลักสูตรพิเศษขึ้นมารุ่นนะผมจะเอาคน500 คนนะเข้ามาบเอื้องกันทีนะฮะเอาแต่ว่าต้องมีคุณสมบัติข้อเดียวฮะต้องบ้านะฮะถึงจะรับนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนว่าตอนนี้ผมกำลังดูเรื่องดินต่อเพราะนั้นถามว่าถ้าวันนี้เราปลูกต้นไม้มากนะครับการพัฒนาดินเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์ท่านทรงอะไรไว้หมดแล้วป่าพุคนเค็งไฟไหม้ทิ้งเป็นเดือนเนี่ยทำไมแก้ได้ดินเค็มทำไมแก้ได้ดินเปรี้ยวทำไมแก้ได้เพียงแต่ว่าวันนี้เราศึกษาจริงจังถ่องแท้ไหมเพียงแต่ว่าวันนี้เราคุยกันแต่ทฤษฎีนะแต่ไม่เคยลงมือปฏิบัตินะครับเพราะนั้นถ้าเราคุยไปทำไปนะครับผมมองว่ามันได้ผลนะครับเพราะจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองเกษตรอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่วันนี้ต้องต่อสู้แรงก็คือเรื่องของอากาศซึ่งตรงเนี้ยผมทำคอนโทรลรูมไอ้จริงๆคอนโทรลรูมของผมเนี่ยคือผมให้ท่อ HDPE ท่อน้ำเนี่ยไปเยอะมากไปซะจนผมขี้เกียจจำก็เลยงั้นสร้างของเล่นใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับก็เอาท่อเนี่ยไปวางตรงไหนแต่จริงๆเนี่ยผมอยากรู้ว่าท่อที่ผมให้ไปเนี่ยมันควบคุมพื้นที่กี่ไร่ในการเพาะปลูกนะฮะเพราะอะไรฮะถามว่าวันนี้ถ้าผมถามว่าพี่ธีระถามพี่เหลงถามว่าพี่ปลูกทุเรียนไปกี่ต้นไม่บอกกับผมนะครับถ้าบอกกับผมก็ปลูกทั้งเงาะมังคุดทุเรียนมังคุดลำไยปลูกหมดเลยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าปลูกอะไรบ้างเพราะฉะนั้นผมก็ใช้กุศโลบายเนี่ยผมก็เข้าคอนโทรลรูมแต่ผมไม่ได้สั่งการด้วยคอนโทรลรูมผมสั่งงานจากหน้างานเข้าคอนโทรลรูมเพราะผมต้องลงไปดูพื้นที่จริงแต่ถามว่าถ้าผมนั่งอยู่บนจออยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วสั่งงานเนี่ยผมทำงานไม่ออกผมทำงานไม่เป็นเพราะผมทำงานชอบภาคปฏิบัติผมชอบภาคสนามเพราะฉะนั้นในขณะนี้อากาศเนี่ยภาวะโลกร้อน 2-3 วันนี้ผมตาแดงฮะตาแดงก็โรคเดือดนะแต่พอถ้าผมตาแดงก่ำเนี่ยโอ้โหหนักกว่าโรคเดือดอีกนะเนี่ยตายังนั่งไปนั่งตาแดงไปเนี่ยครับนะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมบอกว่าแล้วถามว่าวิจะทำให้โลกมันดับยังไงถ้า500,000 ต้นนั้นยังก็ดับนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ผมกราบเรียนว่าปี4445เนี่ยผมมีโอกาสได้ตามท่านอดีตผู้ว่าการจังหวัดท่านภูศักดิ์ ปนุนรพานไปที่สำนักนโยบายของกระทรวงทรัพย์นะวันนั้นเวิร์ลแบงค์มาองค์กรการเรือนกระจกมาอะไรมาพูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตเรื่ององค์กรการเรือนกระจกก็คุยกันนะผมพอว่ามีงบประมาณ400 ล้านท่านผู้ว่าหันมาโยนให้อบจ.เท่านั้นแหละครับวงแตกเขาบอกไม่ให้เขาคงมองผมเป็นนักการเมืองผมก็เลยสวนเลยครับผมบอกผมยังไม่รู้เลยว่าวันนี้คนของผมจะอยู่กับป่าได้หรือเปล่าถามว่าถ้าคนของผมเนี่ยถ้าประชดเนี่ยแล้วตัดป่าโกกลางทิ้งหมดเนี่ยทำนากุ้งหมดปี44นากุ้งกำลังบูมถามว่าถ้าทิ้งหมดอ่ะผมถามว่าอำเภอขุงว่าต่อไปก็จมน้ำนะครับเพราะนั้นผมก็บอกว่าไอ้400 ล้านของท่านน่ะจะปลูกป่าคืนได้ป่ะเพราะนั้นผมไม่ได้ต้องการเงินแต่ว่าผมต้องการว่าคนกับป่าเนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันยังไงนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยมันก็ตอบโจทย์นะฮะดินน้ำอากาศจะทำยังไงนะครับเพราะนั้นวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นเพียงแต่องค์กรเล็กๆผมก็ดูภายในจังหวัดแต่สิ่งที่สำคัญสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราให้ท่อไปเนี่ยผมไม่ได้ให้ 100% นะครับผมให้แค่ท่ออย่างเดียวกลุ่มเกษตรกรก็ตั้งกลุ่มขึ้นมานะตั้งกลุ่มขึ้นมาท่านไปออกค่าเชื่อมเองออกค่ากบฝังเองแล้วท่านก็ไปดูว่ามีน้ำป่ะผมถามคนเดียวขอท่อผมว่ามีน้ำป่ะถ้าขอท่อผมแล้วไปสูบลมไม่ต้องอ่ะผมว่าให้มันพัดผ่านไปดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังต่อยอดจากกรมชลประทานเนี่ยสร้างแหล่งน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้ผมยกอย่างตอนนี้กำลังทดลองทำฮะผมวางท่อ160 เซนอ่ะทีแรกผมไปทำประชาคมก็คิดว่าท่อประมาณ20 นิ้วอ่ะผมก็รับปากครับคนอย่างผมรับปากแล้วต้องทำพอมาดูหนังสืออีกที160 เซนผมขนลุกฮะความยาว920 เมตรนะตอนนี้กำลังรอกรมทางหลวงชนบทอนุมัติให้ตัดถนนได้เพราะจะวางท่อเหตุก็คือว่าวันนี้เขื่อนหินดาดของลุ่มน้ำมันโนดของที่กรมชลประทานที่พันผอไก่ทำไว้เนี่ยนะครับมันเสร็จแล้วถ้าปิดน้ำเสร็จปุ๊บผมเป็นการลักน้ำเสร็จปุ๊บผ่านเข้าอำเภอท่าใหม่บางตำบลเข้าอำเภอในอามบางส่วนเนี่ยรวมแล้ว7 ตำบล
นะครับเพราะนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นบายพาสน้ำต่อไปถ้าอ่างพวาใหญ่หรือปะแกดมีเส้นกลางนะครับจากแก่งหางแมวยันลงมาถึงเขาวงเมื่อคู่นี้ก็คุยกับท่านรองไก่ไปว่างั้นต่อผมไปอีกหน่อยได้ไหมไปจ่อไว้ที่สุขุมวิทให้ผมหน่อยไหมเดี๋ยวผมหาทางข้ามเองนะครับถ้าข้ามในเสร็จวันนี้อำเภอนายอาไม่มีขาดน้ำนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็คือแนวทางเพราะนั้นวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราไม่ได้ทำงานคนเดียวแต่เพียงแต่ว่าผมก็ดูว่าในระดับมหาภาคเนี่ยเขาทำยังไงเราระดับจุลภาควันนี้มีผู้ประสานงานนะฮะเรามีผอ.ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องสทนช.เนี่ยอยู่แล้วเราก็เชื่อมโยงกันไปนะครับเพราะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราไม่ได้คิดแค่ซื้อเราไม่ได้ซื้อมาเพื่อเงินทอนผมซื้อมาเพื่อทำงานผมถามทุกคนบอกให้ผมไม่ได้ซื้อมาเพื่อเงินทอนนะครับผมพูดจาหนักนะครับเพราะนั้นผมกราบเรียนว่าวันนี้เราทำงานเราต้องอาศัยความร่วมมือท่านวันนี้ท่านใช้น้ำท่านกำลังเห็นเงินท่านก็ใช้น้ำอย่างเดียวแต่ท่านไม่เคยเอาน้ำลงใต้ดินถามว่าที่ตรงท่านเจาะบ่อบาดาลอยู่ทำไมท่านไม่ขุดสัก3 เมตรบ่อน้ำตื้นท่านปภ.เขตก็นั่งอยู่บ่อน้ำตื้นก็จัดไปดิขุดไปไอหินแต่อย่าเอาขยะไปใส่แล้วกันก็เห็นน้ำมาใส่น้ำจะได้ลงดินบ้างคุณไม่เอาน้ำเติมลงดินเลยนี่คุณเอาน้ำขึ้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแผ่นดินกทมไม่สุดได้ไงนะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมกราบเรียนว่าจริงๆผมไม่ได้มีองค์ความรู้ว่าผมก็รักจำอยู่พี่ธีระมั่งยี่เหลงอยู่ฟังอาจารย์มั่งนะครับตั้งแต่เคยหนีอาจารย์ตอนนี้ถ้าอาจารย์มาเมื่อไหร่ผมต้องรีบนั่งฟังนะครับเพราะนั้นเสียดายท่านอาจารย์ไม่อยู่ตอนบ่ายนะครับเพราะนั้นตรงนี้ผมกราบเรียนว่าถ้าเราลงมือปฏิบัติศึกษาแล้วอย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ถามว่าใครจะคิดว่าทานน้ำแข็งมันไม่เคลื่อนตัววันนี้ทานน้ำแข็งมันเคลื่อนตัวไปแล้วรู้ได้ไงแล้ววันนี้น้ำเนี่ยใครอยู่ริมทะเลเนี่ยก็รู้ว่าน้ำทะเลมันหนุนสูงทุกวันป่ะมันสูงขึ้นแล้วจะทำไงนะครับเนี่ยก็คือภาวะโลกร้อนแต่ถามว่าวันนี้ถ้าท่านไม่ช่วยกันผมไม่รู้ใครจะมาช่วยท่านอย่าหวังเลยครับหน่วยราชการขอโทษได้ไม่ได้นะมันเป็นแบบนี้ติดอะไรฮะเขาถามว่านายกติดอะไรบ้างตัวนี้ว่าติดกฎหมายไงติดนู่นติดนี่แค่นี่ถ้าผมไม่ติดทางหลวงชนบทเนี่ยป่านนี้ท่อผมได้ใช้งานแล้วน้ำผมจบแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการวางแผนต่างๆเนี่ยมันมีนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยที่เห็นว่ามีน้ำให้คนจันยิ้มเนี่ยนะครับเป้าหมายนั้นเป็นอย่างนั้นผมไม่ได้คิดแบบการเมืองผมคิดยั่งยืนผมคิดข้อที่17ของ SDG นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมกราบเรียนว่าแต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมต้องการข้อแรกก่อน1ลดความเหลื่อมล้ำให้ได้นะครับแล้วก็ทุกคนต้องมีกระบวนการมีส่วนร่วมยากดีมีจนยังไงต้องคิดร่วมกันครับราคาทุเรียนของสวนที่1 ไร่กับ100 ไร่ต้องราคาเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องสร้างด้วยกันนะครับสร้างความภาคภูมิใจด้วยกันนะครับผมไม่ได้คิดแบบนักการเมืองผมคิดก็คือลูกหลานชาวสวนคนหนึ่งว่าวันนี้มันจะยั่งยืนยังไงนะครับแล้วมันจะเป็นจริงได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ยักษ์พูดบอกเรื่องบ้าผมบอกว่าถึงว่าจะบ้าแต่ว่าไม่โง่นะมันคงประมาณนั้นนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็กราบเรียนว่าถ้าใครจะสมัครความบ้ากับผมก็รับ500 คนนะครับจะได้ทำหนังสือถึงท่านอาจารย์ยักษ์เปิดคอร์สบ้านะครับคอร์สพิเศษให้นะครับเพราะฉะนั้นก็โอกาสนี้จริงๆก็ต้องกราบขอบคุณในระดับมหาภาคนะครับท่านอาจารย์ยักษ์อาจารย์เสรีอาจารย์เจริญก็ผลักดันในเรื่องของกลุ่มลุ่มน้ำนะครับแล้วก็ท่านรองเลขานะครับตั้งแต่มาเป็นผอ.ชลประทานจันทบุรีเนี่ยเราทำงานด้วยกันมานะครับเพียงแต่ว่าวันนี้สไตล์ผมเนี่ยคือเราไม่ก้าวก่ายงานเราให้เกียรติคนทำงานทุกคนนะครับเพื่อที่จะให้การพัฒนาเนี่ยมันเป็นไปอย่างยั่งยืนขอบคุณครับครับขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงครับเราจะเห็นนะครับว่าวันนี้ในวิทยากรทุกท่านที่มาให้แนวคิดให้ทัศนะกับพวกเราในวันนี้ผมเสียดายจริงเวลาเราค่อนข้างจำกัดนะฮะจำกัดมากเพราะจริงๆแล้วยังแต่ละท่านนี่ถ้าเชิญมาเนี่ย2 ชั่วโมงท่านเดียวก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมรบกวนเวลานะครับในที่ประชุมมาพอสมควรแล้วก็วันนี้จะถือโอกาสขออนุญาตไหนๆก็แต่ไหนขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ยักษ์ได้กรุณาสรุปเป็นตัวแทนให้กับพวกเราวิทยากรวันนี้สักนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับก่อนที่เราจะปิดในเซสชันนี้ครับเรียนเชิญครับคือผมเป็นเด็กท้องนาแล้วก็ถูกคัดตัวไปอยู่กับพระเจ้าแผ่นดินใหม่ๆก็คือเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เราก็ไม่ได้คิดว่าสถาบันกษัตริย์จะมีประโยชน์อะไรมากมายขนาดนั้นทำงานนี่พอ
อหมดวาระเจ้าอยู่หัวสวรรคตก็องค์นี้ก็ขึ้นมาก็ตั้งโรงเรียนขึ้นเลยเพราะรู้ว่ากฎหมายเนี่ยปัญหาอุปสรรคทุกหน่วยงานอยากทำอะไรมันทำไม่ได้ก็เลยตั้งโรงเรียนจิตอาสาขึ้นทำให้ได้ทั้งที่กฎหมายไม่เอื้อนี่คือฟังท่านนายกแล้วผมเข้าใจผมรู้จักท่านดีมานานนะลำพังระบบราชการนี่พึ่งไม่ได้ไม่งั้นผมไม่ลาออกมานะผมลาออกมา26 ปีแล้วเพราะผมคิดว่าอยู่ในระบบราชการมันได้ประโยชน์ผมนี่ถ้าอยู่ผมก็เป็นปลัดกระทรวงไม่ต้องไปแข่งกับใครแต่ว่ามันทำไม่ได้ดั่งใจไม่ใช่ไม่ได้ดั่งใจมันไม่ทันวิกฤตครั้งนี้ก็เช่นกันผมคิดว่าถ้าลากกันไปขนาดนี้ยังไงก็ไม่ทันวิกฤตคุยอาจารย์เสรีอีก3 ปี70วิกฤตผมยังกังวลลึกๆกับมันจะก่อน70หรือเปล่าคำถามคือมันจะปรับตัวอะไรทันภายใต้ระบบราชการซึ่งเงินก็มีอยู่เท่านี้ก็ต้องกู้ทุกปีอยากทำทั้งหมดจังหวัดอื่นก็จะเอามันก็ต้องไปกู้ก็ทำได้แค่นี้แล้วก็เวลาเขาจำกัดเขื่อนตัวนึงก็จะสร้างเสร็จก็พังหมดแล้วแต่สำคัญที่สุดคนจะไปเอามาใช้เนี่ยมันติดขัดมากมายเหมือนปลูกป่าแล้วชาวบ้านได้อะไรเหมือนท่านนายกพูดเนี่ยนี่คือปัญหาสลับซับซ้อนมากแล้วผมนี่เรียนมาเรื่องนี้โดยตรงผมก็เห็นว่าอย่าไปหวังพึ่งเราต้องสร้างกลไกการพึ่งตนเองให้ได้นี่คืออยากจะย้ำยืนยันว่าท่านนายกพูดแล้วถ้าเอาจริงนะครับ500 คนเอามาเราจะสร้างยิ่งมากองอัตมาศแล้วผมคิดว่าคนจันทร์เนี่ยดื้อดีเราทำต้นแบบให้โลกเขาเห็นขณะนี้17 ประเทศที่มีปัญหาเขาคิดถึงกษัตริย์เราแล้วพอคิดถึงกษัตริย์เราเขาไม่คิดถึงราชการนะครับทั้งที่ผมนี่อยู่ในราชการเขาคิดถึงผมเป็นส่วนตัวเพราะว่าผมเป็นคนทำเพราะบ้านั่นแหละเขารู้จักผมดีเราก็ไปทำแบบที่ไม่มีกฎระเบียบติดขัดแล้วในประเทศเขามีปัญหาก็มีปัญหาก็ไม่ต้องทำผมก็กลับบ้านเหมือนกันจันทบุรีเราต้องดื้อย้ำนะครับทำเรื่องดีให้ถูกต้องแล้วดื้อพิสูจน์สร้างต้นแบบให้ได้แล้วก็มีนายกดื้อๆอย่างเงี้ยครับแล้วคนจันทร์ก็ดื้อเป็นทุนถ้าเอาจริงผมจะไม่ยอมแก่นะครับผม70ผมจะสู้กับคน80จะมาช่วยทำต้นแบบให้เกิดแล้วทั่วโลกเขาก็จะรอดไปกับเรายังไงเราก็ไม่รอดหรอกถ้าเราทำคนเดียวเหมือนปลูกป่า500,000 ไร่ตามลำพังมันก็ไม่รอดมันก็ต้องยุคนอื่นรอบเรานี่แหละให้มันปลูกด้วยกัมพูชาผมกำลังเข้าไปปลูกระดมนายกเขาสั่งการเอาจริงนะเขาต้องไม่ให้คนกัมพูชาอดอยากนี่เขาสั่งแล้วซีโร่ฮังเกอร์ข้อ2เอากำลังทหารทั้งประเทศมาตั้งศูนย์ฝึก14แล้วจะปลุกระดมคนกัมพูชาลุกขึ้นทำแบบที่คนจันทร์กำลังจะทำนี่แหละแล้วรัฐบาลกัมพูชาเร็วที่สุดพม่าเขาทำนะครับ14ศูนย์ฝึกทำโดยทหารลาวก็ทำ14ศูนย์ฝึกศูนย์หนึ่งเขามีที่มายกให้280 290 กว่าไร่ผมไปออกแบบให้เสร็จแล้วจะระดมไปช่วยกันทำคือเราต้องการทำทั้งรอบบ้านเราไม่ต้องการให้หมอกควันบ้านเขาเนี่ยบุกมาหาเราก็ต้องไปช่วยเขาไอ้นี่คือวิธีคิดของรัชกาลที่10นะครับรัชกาลที่9ก็คิดเช่นกันพ่อกับลูกคิดเหมือนกันเป๊ะเพราะฉะนั้นที่ท่านนายกมีดำริผมพร้อมนะครับผมจะมาสมัครเป็นลูกน้องท่านนายกทำจังหวัดเดียวนี่ทำทั้งโลกก็ยากครับทำจังหวัดเดียวให้ชัดนี่แหละครับเดี๋ยวทั่วโลกเขาก็เรียนแบบเราเองก็ขอย้ำว่า action speak louder than word ย้ำอีกทีทำนะครับแล้วก็ใครจะว่าบ้าช่างเขาเราก็บ้าสร้างสรรค์สิ่งดีจะเป็นอะไรไปเนาะก็ร่วมอนุโมทนากับความบ้าสร้างสรรค์ของท่านนายกด้วยครับขอให้ทุกท่านช่วยกันเต็มที่ครับผมพร้อมเนี่ยมาช่วยครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ยักษ์ของเรานะครับดร.วิวัฒน์ สัลยกำธรนะครับประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาตินะครับแล้วก็ท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในวันนี้ครับท่านวิทยากรของเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตนะครับผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัตินะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เจริญปริยารมณ์ครับท่านประธานคณะทำงานลุ่มน้ำวังตโนดนะครับท่านไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
นะครับและท่านนายกโจ้ของเราครับท่านธนพลจิตการนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีในนามของผู้จัดงานโครงการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับภายใต้กิจกรรม FIP 2024 Fruit Innovation Fair จันทบุรีวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านในวันนี้และกราบขอบพระคุณผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านครับขอบพระคุณครับครับต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วสินทร์ยุวนาถเตมีเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะครับกับท่านวิทยากรแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับทั้ง6ท่านนะครับครับขออนุญาตใช้เสียงณขณะนี้นะครับเดี๋ยวเวลา 13 นาฬิกานะครับก็จะเป็นในส่วนของพิธีเปิดนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีอีกครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็ระหว่างรอพิธีเปิดนะครับมีเวลาประมาณ 30 นาทีให้ท่านได้พักเบรกตัวเองนะครับได้ไปเข้าห้องน้ำนะครับรับประทานอาหารนะครับของว่างหรือท่านที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออนุญาตเชิญที่บูธที่จัดด้านบนฮอลล์จันทบุรีฮอลล์แห่งนี้นะครับซึ่งนอกจากในงานของเรานะครับนอกจากในฮอลล์ของเราแห่งนี้นะครับก็ยังมีที่ด้านล่างครับก็จะเป็นการโชว์นวัตกรรมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับรถที่ทุ่นแรงเกษตรกรนะครับเราก็ได้จัดโชว์อยู่บริเวณโชว์ด้านล่างนะครับซึ่งการงานของเราในครั้งนี้ก็คือใช้พื้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับจัดงานอย่างเต็มนะครับเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นในทุกส่วนในทุกบริเวณนะครับก็จะมีในส่วนของงานของเราจัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดินให้ทั่วนะครับสำหรับงานของเราในวันนี้เดี๋ยว 13 นาฬิกานะครับเจอกันนะครับในช่วงของพิธีเปิดนะครับนอกจากนี้นะครับในช่วงหลังจากพิธีเปิดเราก็ยังมีเวทีสัมมนาอีก2 เวทีด้วยกันนะครับในหัวข้อสภาเกษตรกรกับการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็หัวข้อเสวนาในหัวข้อปลูกทุเรียน1 ไร่ได้4 ตันนะครับความฝันหรือความจริงนะครับแล้วก็หัวข้อสุดท้ายในเรื่องของการจัดน้ำในสวนผลไม้ให้พ้น